สวัสดีครับวันนี้เราก็มาไลฟ์อีกวันหนึ่งนะครับพอดีผมก็เพิ่งจะลงเวรมาเมื่อ7โมงเช้านี่เองอาทิตย์ที่แล้วก็อยู่เวรทั้งอาทิตย์นะครับจะไม่ได้ว่างอะไรเท่าไรในการมาตอบคำถามแล้วก็โพสต์วิดีโอตอนนี้วิดีโอที่ทำไว้ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องทำเพิ่มนะครับยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเรื่องอะไรแล้วพอดีเห็นช่วงนี้ช่วงที่ผมอยู่เวรเนี่ยมันก็มีข่าวอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับรวมทั้งข่าวคนที่มีปัญหาต่างๆนะข่าวทุกข่าวเลยนะจริงๆผมก็อยากจะมาดูด้วยว่าแต่ละคนมีอะไรที่อัปเดตแล้วก็อยากจะให้เล่าเรื่องบางเรื่องนะครับคงจะเอามาพูดนะครับแต่ก็แน่นอนว่ามันก็มีหลายแง่มุมเนาะทั้งเรื่องทางสุขภาพเรื่องทางการเมืองแล้วก็บางอย่างก็เกี่ยวกันทั้งคู่นะครับทั้งการเมืองสุขภาพปนอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับ ตอนนี้ถ้าใครไม่รู้นะครับผมก็เริ่มทำ TikTok เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าความรู้บางอย่างเนี่ยผมมองชัดเจนเลยคือมันมีบางอย่างที่ทาง TikTok เนี่ยเขาเผยแพร่เยอะนะครับแล้วก็ช่องทาง TikTok เท่าที่ผมศึกษามามันจะเป็นช่องทางที่ไม่ค่อยมีการควบคุมอะไรเป็นพิเศษนะครับการควบคุมเนี่ยจะหย่อนยานกว่าทางยูทูบกับเฟซบุ๊กเยอะมากเลยทำให้มีความเข้าใจที่มันผิดพลาดเยอะนะครับและที่สำคัญเดี๋ยวนี้คนไทยหลายๆคนนะครับ ก็สมาธิเริ่มสั้นลงอะไรที่มันยาวๆเนี่ยก็จะไม่อยากฟังอยากจะไปฟังอะไรที่มันสั้นๆแทนนะครับเช่นแบบ TikTok เป็นต้นนะครับก็เลยมีไอเดียในการที่อยากทำขึ้นมานะครับพอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันมีChlorine Dioxide CDS เนี่ยค่อนข้างที่จะดังมากผมก็เลยทำไปเพื่อที่จะเอาไอ้คนพวกเนี้ยที่เขาขายเนี่ยนะอ่า เปิดโปงเขาให้ได้เลยพูดงั้นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันอันตรายต่อร่างกายใช้ตรรกะธรรมดาฟังก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า Chlorine Dioxide เนี่ยมันเป็นสารที่เขาเอาไว้ฆ่าเชื้อภายนอกร่างกายนะเอาไว้ทำความสะอาดพวกท่อน้ำพวกส้วมพวกห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือในบางกรณีคือเอาไว้ทำการฆ่าเชื้อโรคในน้ำประปานะครับแต่ว่าใส่ปริมาณน้อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยน้ำประปาเนี่ยกินเข้าไปก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า CDS เนี่ยที่เขาเอามาผสมกินกันใน TikTok เนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นนะครับ แล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่า Chlorine Dioxide Solution เนี่ยมันไม่ดียังไงนะเอ่อมันสามารถทำให้เม็ดเลือดแดงแตกได้นะครับทำลายตับไตนะครับกัดลำไส้นะเข้าไปทำให้ปอดอักเสบได้นะครับแล้วก็มีคนที่เสียชีวิตมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่ไปใช้ CDS ทำให้ทางอยต้องออกมาเตือนนะครับแต่ว่าคนที่เขากินเนี่ยแล้วก็มาคอมเมนต์ในช่อง TikTok ของผมเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็เราเห็นหน้าแล้วเรารู้เลยว่าเป็นคนที่อาจจะขาดโอกาสทางด้านการศึกษาเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ละคนคุณไปดูหน้าได้เลยนะคนที่โปรเรื่องของ CDS เนี่ยดูหน้าแต่ละคนเนี่ยเข้าใจเลยนะครับเขาเป็นคนที่ขาดโอกาสเป็นคนรากหญ้าเสียส่วนใหญ่นะครับดังนั้นอันนี้เนี่ยถ้าเราเป็นคนที่มีโอกาสทางการศึกษานะครับเราก็ควรจะหยิบยื่นความรู้ที่ถูกต้องให้กับเขาอย่าให้เขาได้ไปโดนหลอกอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วมีคนถามว่า CDS เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับมันอยู่ในอาหารอะไรต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นน้ำยาอย่างหนึ่งที่เอาไว้ล้างห้องน้ำนี่แหละทำความสะอาดทั่วไปแต่ตัวมันเองเนี่ยเป็นน้ำยาสีออกเหลืองๆนะครับกลิ่นเหมือนคลอรีนเป๊ะเลยถ้าใครเคยไปว่ายน้ำแล้วเจอคลอรีนแรงๆก็กลิ่นอย่างนั้นเลยนะครับแล้วบางคนเคยไปว่ายน้ำแล้วเคยกินน้ำในสระน้ำเข้าไปไหมครับบางคนกินเสร็จแล้วเป็นไงปวดท้องนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าคลอรีนแรงๆเข้าไปในร่างกายเยอะๆก็จะเป็นแบบนั้นแหละบางทีก็ทำให้แย่กว่านั้นได้นะครับลักษณะบรรจุภัณฑ์ของมันเนี่ยก็ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับว่าใครเอามาทำขายส่วนใหญ่แล้วมันมักจะอยู่ในขวดสีชาหรือสีเข้มนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้แหละหลังจากนั้นก็จะมีโลโกหรือมีฉลากเอามาแปะด้วยตัวเองนะครับแปะเสร็จปุ๊บก็ขาย โดยอ้างว่าเนี่ยคือน้ำยาที่ใช้ในการรักษาโรคได้ทุกอย่างรักษาได้ทั้งมะเร็งเบาหวานไขมันความดันสูงทุกอย่างได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ยาหมอนะครับหรือบางทีก็โฆษณาว่ามันสามารถล้างพิษต่างๆได้ทีนี้ถ้าใครดันไปเชื่อว่ามันมียาแบบนี้อยู่จริงมีของแบบนี้อยู่จริงนะหรือเป็นคนที่มีโรคอะไรสักอย่างอยู่แล้วมันรักษาไม่หายนะครับก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่เสียหายเราไปเอามันมากินพวกเนี้ยก็จะโดนหลอกให้กิน ทีนี้พอโดนหลอกมันไม่ใช่แค่นั้นครับเพราะว่าบางคนกินไปแล้วรู้สึกว่ามันปวดท้องนะขึ้นไส้อาเจียนจังนะครับพวกนี้ก็จะมีกลุ่มปิดนะกลุ่มปิดทาง LINE หรือทางอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอวยกันในนั้นเลยโอ้ถ้ามันปวดท้องมันขึ้นไส้อาเจียนเนี่ยแปลว่ามันกำลังขับพิษออกมาอยู่นะครับก็ขับพิษบ้านพ่อคุณสิครับนะไม่น่าใช่นะครับก็มันเป็นอย่างงี้นะครับ
ดังนั้นการที่เขาอวยกันในกลุ่มปิดเนี่ยทำให้คนพวกนี้โดนล้างสมองไปโดยปริยายนะครับทำให้เขาไม่สามารถออกจากวังวนแบบนี้ได้นะดังนั้นคนเหล่าเนี้ยก็น่าสงสารนะครับบางคนบอกว่ากินแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยกินแล้วร่างกายรู้สึกดีขึ้นแต่ว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับว่าของพวกนี้มันทำลายร่างกายจากภายในคุณอาจจะไม่รู้ตัวในวันนี้แต่คุณอาจจะตุยในวันหน้าก็ได้นะครับนั่นแหละคือปัญหานะครับก็เหมือนกันถ้าเกิดคุณไปบังเอิญกินน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปอะ คุณอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะแต่โชคดีแล้วที่คุณไม่เป็นอะไรนะครับถ้าปล่อยไว้คุณก็อาจจะเป็นอะไรได้ก็ได้ถ้าเกิดกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับนี่แหละดังนั้นผมก็เลยคิดว่าไอ้ทาง TikTok เนี่ยผมก็คงจะทำความรู้ประมาณพวกนี้นะครับแต่ก็แน่นอนเนื่องจากมันเป็นคลิปสั้นแล้วผมต้องการใช้วิธีเดียวกับคนที่มันใช้ความรู้ผิดๆผมก็จะให้ความรู้ที่มันดูแบบบุคลิกคนละกับบุคลิกกับในยูทูบจะไปเลยจะตรงกันข้ามนะจะเป็นตัวของผมเองแล้วผมจะไม่ได้สนใจใครแล้วถ้าเกิดว่าบังเอิญเจอคนไหนที่หยาบคายมาผมก็หยาบคายกลับเหมือนกันนะครับตาต่อตาฟันต่อหลายฟันนะครับเราไม่เกรงใจคนพวกนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูคำถามที่น่าสนใจถ้ามีนะครับอืมตอนนี้ประเทศไทยเป็นไงครับร้อนมากนี่ครับได้ข่าวที่บ้านผมบอกว่าวัดอุณหภูมิได้42องศาในตอนประมาณบ่าย2นะครับก็ร้อนมากนะครับ เมล็ดเชียร์เมล็ด Flaxseed ใช้ได้ในเรื่องหลอดเลือดหรือเปล่าใช้ไม่ได้ครับเมล็ดพวกนี้นะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาหารเสริมหรือว่าอาหารสุขภาพทั้งหลายแหล่มันไม่ได้ทำอะไรกับหลอดเลือดคุณนะมันไม่ได้ช่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นอาหารที่ไม่มีปัญหาอะไรมากคุณสามารถกินได้ทีนี้อาหารเสริมหรือว่าอาหารจริงๆจังๆเนี่ยเวลาคุณกินนะครับกินเพื่อสุขภาพแต่อย่าหวังผลพูดง่ายๆ ถ้าคุณมีโรคอะไรก็แล้วแต่ที่จำเป็นจะต้องใช้การรักษาทางการแพทย์ด้วยการใช้ยาหรือการผ่าตัดหรืออะไรพวกเนี้ยให้คุณเชื่อทางนั้นนะครับการกินอาหารกินอะไรเสริมเนี่ยเป็นสิ่งที่เอาไปเสริมเท่านั้นเองนะฮะแต่ไม่ใช่สิ่งที่เอามาเป็นการรักษาหลักถ้าเกิดคุณหมอเขาบอกว่าคุณต้องกินยาแล้วคุณบอกไม่เอาคุณจะไปกินเมล็ดเจียเมล็ด Flaxseed เนี่ยนะครับอันนั้นคุณจะแย่ได้นะครับถ้าเป็นผมจะไม่แนะนำเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณกินยาของหมอไปแล้วแล้วจะไปกินไอ้เนี่ยเพิ่มเติมนี่ไม่มีปัญหานะครับ ป้องกันสโตรกยังไงถ้าเสี่ยงอยู่ในที่อากาศร้อนกลางแจ้งอันนั้นน่ะคนละสโตรกกันแล้วครับสโตรกที่ว่าเนี่ยคือ Heat stroke เวลาเจอที่ร้อนนะครับถ้าคุณจำเป็นจะต้องทำงานในที่ร้อนแน่นอนว่าคุณจะต้องพยายามหาอะไรมาบังแดดอย่าให้มันโดนคุณเยอะๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องกินน้ำให้เพียงพอถ้าเกิดร่างกายขาดน้ำคุณก็จะเป็น Heat stroke ได้ง่ายมากนะครับ Heat stroke เนี่ยมันคือการที่ร่างกายมีอุณหภูมิสูงมากขึ้นนะครับจนกระทั่งไม่สามารถควบคุมได้ แล้วเวลาอุณหภูมิสูงๆก็จะทำให้ระบบต่างๆของร่างกายมันทำงานไม่ได้นะครับก็จะถึงขั้นเสียชีวิตได้ถ้ามันเป็นมากๆนะครับอาการแรกเริ่มของ Heat stroke เนี่ยแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวร้อนแล้วมีการคลื่นไส้อาเจียนนะมึนหัวคลื่นไส้อาเจียนมีอาจจะมีแค่นี้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอาจจะแบบคิดว่าเอ๊ะเราไปกินอะไรผิดมาหรือเปล่าทำไมคลื่นไส้จังเลยทำไมรู้สึกปวดหัวทำไมมวนท้องแปลกๆนะครับบางคนก็จะเหนื่อยขึ้นมานะ เหนื่อยแบบไม่ทราบสาเหตุเฮ้ยมันนี่มันเหนื่อยจังไม่เข้าใจว่าทำไมเหนื่อยบางคนก็จะหน้ามืดเหมือนกับจะเป็นลมเลยนะครับนี่คืออาการแรกเริ่มของ Heat stroke ถ้าเกิดว่าคุณไปทำงานในที่ร้อนๆหรือเจออากาศร้อนแล้วมันเป็นแบบนี้นะคุณจะทำงานตรงนั้นต่อไม่ได้แล้วไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คุณต้องรีบเข้าไปอยู่ในที่ร่มนะครับแล้วก็ดื่มน้ำเย็นเข้าไปเยอะๆเลยนะครับดื่มน้ำถ้าหาน้ำเย็นไม่ได้ก็น้ำอะไรธรรมดานี่แหละแต่ต้องดื่มเข้าไปเยอะๆนะครับเช็ดตัวทำให้ตัวเราเองเย็นลงให้เร็วที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดคุณยังดื้อดึงทำงานอยู่ในที่ร้อนด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วปล่อยจนมันเป็นมากขึ้นนะครับถ้ามันเป็นมากขึ้นคุณจะหมดสตินะครับหัวใจจะทำงานไม่ได้แล้วคุณก็อาจจะไม่รอดนะครับถ้าโชคดีคุณรอดไปถึงโรงพยาบาลคุณก็ได้รักษาตัวกันนานเลยคราวนี้ก็อดทำงานไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับนั่นนี่คือเป็น stroke ที่เรียกว่า heat stroke นะครับแต่ถ้าเป็น stroke แบบริ่มเลือดอุดตันนั้นคนละโรคกันเลยนะครับ heat stroke นี่ไม่ใช่ริ่มเลือดอุดตันนะมันคนละแบบกัน อืม CDS เหมือน HITER หรือเปล่าก็อาจจะมีส่วนคล้ายกันนะครับ CDS เนี่ย Chlorine Dioxide Solution เนี่ยสูตรทางเคมีมันคือคลอรีนตัวหนึ่งแล้วก็มีออกซิเจน2โมเลกุลดังนั้นบางคนจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นการเติมออกซิเจนให้กับร่างกายแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับคนพวกนี้เขาไม่รู้จักปฏิกิริยาที่เรียกว่า Oxidation นะครับคือไอ้ CDS เนี่ยมันจะไปเป็นตัวที่
ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีปัญหามันฆ่าเชื้อด้วยวิธีในการไปดึงโมเลกุลออกมาจากตัวเชื้อโรคทำให้เชื้อโรคมันตายแต่ว่าการที่มันดึงโมเลกุลตัวหนึ่งออกมาจากเชื้อโรคเนี่ยเวลามันเข้าไปในทางเดินอาหารคุณมันก็ดึงโมเลกุลอย่างเดียวกันนั่นแหละออกมาจากเซลล์ทางเดินอาหารทางเดินอาหารของคุณก็จะตายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดคุณกินเข้าไปมากพอนะนั่นแหละคือวิธีการทำงานของมันแล้วตัวมันเองเนี่ยก็สามารถใช้เป็นสารฟอกขาวได้ ผมเห็นใน TikTok เนี่ยมีคนมาเถียงผมบอกว่าไอ้ Chlorine Dioxide Solution เนี่ยมันไม่ใช่สารฟอกขาวมันต้องเป็นพวกโน่น Sodium Hypochlorite ต่างๆนะครับแต่ว่าพวกนี้คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคือ Chlorine Dioxide เนี่ยถ้าคุณเอาไปเจอเอาไปลองเอามันมาก็ได้แล้วคุณมีเสื้อสีใช่ไหมคุณหยดลงไปที่เสื้อสีแล้วเดี๋ยวคุณดูแล้วกันว่าเสื้อคุณจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะเดี๋ยวมันก็สีซีดสีลอกกลายเป็นสีขาวนะนั่นคือปัญหาของ Chlorine Dioxide มันก็ใช้ในการฟอกขาวเหมือนกันนั่นแหละครับนะ Enzyme bromelain จากสับปะรดป้องกันริ่มเลือดไม่ได้ครับเวลาที่คุณไปซื้อของพวกนี้มากินแล้วมาคั้นอ้างว่ามันใช้ในการป้องกันอะไรได้เนี่ยบอกเลยครับป้องกันไม่ได้นะตอนโควิดระบาดใหม่ๆนะครับทุกคนรู้ว่าโควิดเนี่ยมันทำให้เกิดริ่มเลือดได้นะครับก็จะมีคนหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างงี้เรากิน Aspirin ได้ไหมกิน Fish Oil ได้ไหมกินวิตามินอีได้ไหมเพื่อป้องกันริ่มเลือดต้องบอกเลยครับว่าไม่ได้ครับป้องกันไม่ได้มันคนละริ่มเลือดกันที่เขาใช้ในการป้องกันแล้วมันก็ไม่ได้ผลด้วยนะครับ วันนี้คุณ Amphibi มาด้วยนะครับก็ดีแล้วครับดังนั้นต้องอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรพวกนี้นะเพราะว่ามันไม่ได้ผลแล้วมันอาจจะทำให้คุณไขว้เขวหลายครั้งที่มีคนมาปรึกษาเวลาที่ป่วยนะครับว่าเราจะกินอันนั้นอันนี้ได้ไหมผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่าต้องใช้การรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันเป็นหลักเพราะว่า1มันมีหลักฐานชัดเจนว่ามันได้ผล เรารู้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราให้นั้นมันมีผลดีผลเสียอย่างไรแต่ว่าไอ้การรักษาแบบอย่างอื่นเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า alternative medicine พวกนี้เนี่ยมันไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลข้อดีข้อเสียเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดนะครับแล้วถ้ามีคนบอกว่าเอ๊แล้วหมอสั่งยาหมอได้ตังค์จากโรงพยาบาลได้ตังค์จากบริษัทยาหรือเปล่าผมบอกเลยครับว่าไม่มีอะไรได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะ อย่างผมทำงานใช้ทุนที่ประเทศไทยอะมีคนไข้แบบวันหนึ่งมหาศาลแล้วผมจ่ายยาให้เยอะแยะไปหมดเนี่ยผมไม่ได้คิกแบ็กจากบริษัทยาสักบาทเลยนะไม่ได้สักบาทเลยนะครับโอเคถ้าเกิดคุณทำงานเอกชนโอเคคุณอาจจะมีโอกาสได้นะครับแต่แน่นอนว่าคนพวกนี้เนี่ยที่มาหาหมอด้วยการกินยาพิษต่างๆเข้าไปเช่นกิน Chlorine Dioxide Solution เนื่องจากเป็นคนที่ขาดโอกาสทางด้านการศึกษานะครับหรือส่วนใหญ่เป็นคนรากหญ้าอาจจะมีรายได้ไม่เพียงพอ เวลาที่เขาป่วยเขารักษาอะไรอะเขาก็ไม่ค่อยได้ไปเอกชนดังนั้นเนี่ยโอกาสที่แบบว่าเฮ้ยหมอจ่ายยามาแล้วหมอจะได้กำไรเนี่ยมันไม่มีเลยครับนะแล้วเป็นการบอกว่าเอ๊ะถ้าเรากิน Chlorine Dioxide Solution หมอออกมาต่อต้านนะหมอไม่เห็นด้วยเพราะว่าหมอกลัวตกงานหรือเปล่าไม่กลัวเลยครับคือถ้าอยู่โรงพยาบาลที่ผมใช้ทุนนะหรือโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะเรากลัวงานเยอะเกินไปครับ เราไม่กลัวงานน้อยไปนะเรากลัวงานเยอะไปเหนื่อยจะตายอยู่แล้วนะครับวันๆโอ้โฮดูคนไข้ตั้งกี่คนก็ไม่รู้นะครับเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วถ้ามีคนพวกนี้เอามาเพิ่มอีกนะโอ้โฮเราไม่ไหวดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องมาเพิ่มก็ได้ครับมันเหนื่อยนะครับดังนั้นผมไม่ได้กลัวเลยนะครับว่าจะมีคนไข้ไม่พอนะครับผมกลัวคนไข้เยอะเกินไปนะแล้วอันนี้ก็เป็นห่วงน้องๆที่ต้องทำงานใช้ทุนด้วยเพราะว่าถ้างานล้นมืออยู่แล้วมีคนพวกเนี้ยที่กินอะไรเข้าไปแล้วป่วยแล้วกินสมุนไพร ใครเชื่อว่ากัญชาดีแล้วไปกินเข้ามากลายเป็นโรคทางด้านจิตเภทเพิ่มขึ้น Bipolar เพิ่มขึ้นแล้วไปรักษาเนี่ยก็เหนื่อยนะเหนื่อยเขานะคำอ้างอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ยินบ่อยๆก็คือว่าอ้าวเป็นหมอก็มีหน้าที่รักษาไปสิกินภาษีประชาชนคุณรู้อะไรไหมครับหมอเนี่ยจ่ายภาษีมากกว่าพวกคุณหลายคนเลยนะพูดตรงๆเลยสเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้ถ้าเราได้รายได้เยอะเราเสียภาษีเยอะครับดังนั้นแปลว่าอะไรอะครับ แปลว่าถ้าผมทำงานเป็นหมอใช้ทุนเนี่ยผมก็เสียภาษีมากกว่าคนหลายๆคนอยู่แล้วเสียภาษีเพื่อมาให้ตัวเองต้องทำงานเหรอครับใช่ไหมงั้นถ้าจะอ้างเรื่องการเสียภาษีเนี่ยผมว่ามันอ้างไม่ได้นะเพราะทุกคนก็เสียภาษีเท่าๆกันรวมทั้งหมอก็ต้องเสียภาษีเหมือนกันนั่นแหละนะครับอืมย้อนมาเรื่องโควิดนิดหนึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกเบื่อแล้วแต่คุณรู้อะไรไหมครับว่าตอนเนี้ยหลังสงกรานต์ที่ประเทศไทยอะเคสโควิดเพิ่มขึ้นนะครับ ผมไม่รู้คุณรู้หรือเปล่านะแต่ทุกครั้งที่มันมีการรวมตัวของคนปริมาณมากนะครับมันก็จะต้องมีโรคติดต่ออะไรสักอย่างเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแล้วโควิดก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เพิ่มขึ้น
แล้วรู้อะไรไหมครับว่ามีคนเสียชีวิตด้วยเออที่ประเทศไทยผมไม่รู้ว่าคุณจะทราบตรงนี้หรือเปล่านะหรือว่าเบื่อการฟังข่าวเรื่องโควิดแล้วแต่ว่าโควิดมันก็ไม่ได้หายไปไหนอะครับตอนนี้มันเป็นสายพันธุ์ JN1 นะครับแล้วก็มีคนป่วยเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วอีกนะเข้าโรงพยาบาลมากกว่าปีที่แล้วแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยดังนั้นมันไม่ได้หายไปไหนนะครับถ้าเราไม่ป้องกันตัวให้ดีมันก็ยังจะมีอยู่ดีนั่นแหละแล้วคนไหนที่ภูมิต้านทานไม่ค่อยแข็งแรงอ่อนแอนะครับเป็นคนที่มีข้อความเสี่ยงสูงเยอะๆก็ยังมีโอกาสเสียชีวิตได้โควิดเนี่ยอย่างที่ผมเคยเตือนมาตลอดเวลาที่มันเป็นเนี่ยมันทำให้เกิดริ่มเลือดในร่างกายได้มากนะครับได้มากหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณอาจจะเป็นริ่มเลือดตั้งแต่ตอนที่คุณเป็นโควิดใหม่ๆตอนกำลังเป็นเยอะๆหรือตอนที่คุณหายดีกลับบ้านไปแล้วก็ได้หรือบางคนอยู่บ้านมันหายแล้วเราไม่ต้องทำอะไรหรอกไม่ครับคนพวกเนี้ยจะมีโอกาสเกิดริ่มเลือดในร่างกายบริเวณไหนก็ได้เลยมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่าตัวนะครับคุณอาจจะเคยได้ยินว่ามีคนบอกว่าฉีดวัคซีน mRNA เนี่ยฉีดแล้วมันเป็นริ่มเลือดนะครับอันเนี้ยไม่จริงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีตัวเลขชัดเจนแล้วครับว่าถ้าคุณติดโควิดเนี่ยโอกาสการเกิดริ่มเลือดตามส่วนต่างๆของร่างกายมันสูงมากกว่าคนทั่วไปเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณไม่สามารถกำจัดเชื้อได้อย่างทันท่วงทีนะครับตัวเชื้อมันเองเนี่ยแหละที่มีเยอะๆในร่างกายมันทำให้เราเกิดการอักเสบเยอะแล้วก็มีการเกิดริ่มเลือดได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีภูมิต้านทานดีเชื้อมันเข้ามาแล้วคุณกำจัดมันออกไปได้อย่างรวดเร็วคุณก็จะไม่เกิดริ่มเลือดนะครับหรือโอกาสเกิดก็จะน้อยกว่าคนที่ภูมิสู้ไม่ได้แล้วก็เชื้อมันเต็มไปหมดในร่างกายนะครับแน่นอนอย่างถ้าใครถามผมก็ยังจะแนะนำการฉีดวัคซีนอยู่นะสมัยนี้ก็แล้วแต่พวกคุณแล้วกันคือการระบาดมันก็น้อยกว่าในช่วงเมื่อ3-4ปีที่ผ่านมานะครับแต่มันก็ยังมีอยู่ นะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเราแข็งแรงดีเราไม่อยากจะฉีดแล้วอันนั้นไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังมีโรคประจำตัวเยอะอยู่เป็นเบาหวานคุมไม่ได้โรคอ้วนนะครับคิดมีวางแผนว่าจะตั้งครรภ์นะครับหรือเรามีโรคปอดโรคหัวใจโรคตับโรคไตที่มันเป็นเรื้อรังหรือภูมิต้านทานบกพร่องพวกเนี้ยการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ยังแนะนำให้ฉีดอยู่นะครับเพราะว่าป่วยขึ้นมาทีหนึ่งมันแก้อะไรไม่ได้นะครับต้องมานั่งลองเดาเองว่าจะเกิดผลข้างเคียงรุนแรงแค่ไหนจะมีลองโควิดหรือเปล่านะครับแล้วจะเกิดริ่มเลือดไหมนะริ่มเลือดจากโควิดเนี่ยมันไม่มียาในการป้องกันอะไรนะมันจะเกิดก็เกิดขึ้นของมันเองนะครับมันป้องกันได้คือคุณต้องไม่เป็นโควิดตั้งแต่แรกนั่นแหละถึงจะมีโอกาสป้องกันได้หรือคุณต้องมีภูมิที่ดีต่อโควิดเวลาเป็นแล้วมันจะได้ไม่เป็นริ่มเลือดนะครับได้แค่นั้นเลยนะอืม ริ่มเลือดที่เกิดขึ้นในร่างกายมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างป้องกันได้อย่างไรริ่มเลือดที่เกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยมันมีด้วยกันแยกเป็น2ขานะครับขาแรกคือเกิดในเส้นเลือดแดงและขาที่2คือเกิดในเส้นเลือดดำนะครับอ่าเส้นเลือดแดงเนี่ยหรือเลือดที่มันมีออกซิเจนเยอะๆเนี่ยเวลาที่มันเกิดริ่มเลือดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่มีตัวเกล็ดเลือดมันทำงานมากเกินไปแล้วมันก็เกาะเป็นกลุ่มก้อนหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะกลายไปเป็นก้อนริ่มเลือดขึ้นมานะครับอันเนี้ยลักษณะของมันเนี่ยคือจะเป็น White Clot เกิดจากริ่มเลือดอุดตันเริ่มจากริ่มเลือดนะครับส่วนถ้ามันเป็นเลือดดำหรือเลือดที่มีออกซิเจนต่ำเนี่ยการเกิดริ่มเลือดของเขาเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วมักจะเป็น Red Clot หรือเป็นสีแดงนะครับแล้ว2อันเนี้ยไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าเป็นในเส้นเลือดแดงเนี่ยวิธีในการรักษาคือจะต้องให้ยาต้านเกล็ดเลือดนะครับ มันถึงจะหายไปเพราะว่าเหตุผลที่เกิดคือเกิดจากริ่มเลือดเกิดจากเกล็ดเลือดมันเกาะตัวกันก่อนแต่ถ้าเป็นเลือดดำหรือเลือดที่ไม่มีออกซิเจนเนี่ยเหตุผลคือมันเป็นการแข็งตัวของเลือดที่มันเยอะเกินไปผิดปกติพวกเนี้ยต้องให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดต้านเกล็ดเลือดกับต้านการแข็งตัวของเลือดไม่ใช่อย่างเดียวกันคนละอย่างกันนะครับรักษาคนละวิธีป้องกันกับคนละอย่างเลยนะครับนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วที่ผมพูดคำว่า White Clot Red Clot เพราะว่า อย่างที่ทุกคนทราบนะครับมีศาสตราจารย์ที่ประเทศไทยคนหนึ่งเขาบอกว่าฉีดวัคซีนโควิดแล้วมันเกิด White Clot ซึ่งไม่เคยเจอมาก่อนนะครับไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อนในโลกผมต้องบอกเลยครับว่าสมัยผมเรียนนะตั้งแต่ปี2ปี3แล้วอะผมรู้อยู่แล้วว่าการเกิด White Clot มันเกิดได้ในหลอดเลือดแดงนะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับก็ถ้าใครไม่รู้จักว่า White Clot มันคืออะไรเนี่ยแล้วเป็นหมอเนี่ยครับ มีอยู่2กรณีเท่านั้นกรณีแรกไม่ได้ตั้งใจเรียนกรณีที่2ลืมไปแล้วแค่นั้นเลยไม่มีกรณีอื่นแล้วครับ
แล้วถ้าเป็นสโตรกนะครับหรือเส้นเลือดสมองมันอุดตันนะครับด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับอันเนี้ยมันจะเป็นริ่มเลือดชนิดที่เราเรียกว่า White Clot ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราเป็นหมอที่เกี่ยวข้องกับทางสโตรกหลอดเลือดสมองนะครับจะรู้จักกับ White Clot เป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราเป็นศาสตราจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสมองหรือหลอดเลือดแล้วเราไม่รู้จัก White Clot เนี่ยผมว่ามันประหลาดเหมือนกันนะ มันแบบเฮ้ยมันเป็นความเชี่ยวชาญของตัวเองแต่ว่าไม่รู้จักเอ๊ะมันได้ยังไงแล้วความรู้นี้ไม่ใช่ความรู้ใหม่เป็นความรู้เก่ามีตั้งนานแล้วนะครับมีตั้งแต่ก่อนผมเกิดแล้วนะครับแล้วก็รู้กันดีเพราะว่ามันเคยมีคนเอาริ่มเลือดพวกเนี้ยจากหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำอะมาพิสูจน์มาส่องกล้องดูว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับเพราะว่าเขาอยากรู้เหมือนกันเอ๊ะทำไมมันถึงหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเขารู้มาตั้งนานแล้วนะครับทีนี้เราขอเริ่มจากริ่มเลือดในหลอดเลือดแดงก่อนนะครับ มันเกิดขึ้นตรงไหนได้บ้างข้อแรกอย่างเมื่อกี้บอกในสโตรกนะครับไปอุดตันตามเส้นเลือดสมองที่เป็นเส้นเลือดแดงเส้นเลือดแดงที่ไปเลี้ยงหัวใจหรือ coronary artery disease ก็ไปโดนอุดตันได้นะครับเส้นเลือดแดงที่ขานะครับคนไหนที่เป็นโรคต่างๆเยอะแยะเช่นเบาหวานความดันไขมันสูงอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะมีการก่อตัวของริ่มเลือดที่เกิดจากเกล็ดเลือดมันโดนทำให้เกิดเกาะกลุ่มที่บริเวณขาขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็หลอดเลือดแดงใหญ่ที่มันออกมาจากหัวใจที่เราเรียกว่า Aorta พวกนี้ก็จะมีปัญหาการก่อตัวของพวกนี้ได้นะครับถามว่าแล้วอะไรคือปัจจัยเสี่ยงของมันนะครับปกติคนเราเนี่ยไอ้ริ่มเลือดพวกเนี้ยหรือว่าเกล็ดเลือดมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการฉีกขาดของเส้นเลือดนะครับคนเราถ้ามีการฉีกขาดของเส้นเลือดนิดหนึ่งร่างกายเรามันต้องทำการซ่อมแซมไม่เช่นนั้นเลือดเราก็จะออกไปข้างนอกนะครับเลือดไหลไม่หยุดตายถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีกลไกหนึ่งคือเอาเกล็ดเลือดมาแปะอุดเหมือนเราไปอุดรูรั่วสักที่หนึ่งทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาทำให้หลอดเลือดอักเสบอยู่ตลอดเวลามันก็จะมีการบาดเจ็บของหลอดเลือดแล้วมันจะฉีกขาดเป็นรูเล็กๆทำให้เกิดริ่มเลือดไปอุดอยู่เรื่อยๆนะครับจากการที่มีเกล็ดเลือดไปพยายามซ่อมแซมนะครับแต่ทีนี้มันซ่อมแซมไม่ได้พักอะมันเดี๋ยวนี้ตรงนี้ซ่อมเสร็จปุ๊บตรงนั้นอักเสบอีกตรงนี้อักเสบมันเต็มไปหมดเลยนะครับก็เลยทำให้เกล็ดเลือดมัน ต้องไปแปะๆๆอยู่ตรงนี้เรื่อยๆแล้วเกล็ดเลือดมันแปะอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าเกล็ดเลือดเนี่ยมันมีชีวิตสั้นนะมันต้องอาศัยคนอื่นมาช่วยกันแปะด้วยก็คือมีองค์ประกอบอื่นๆที่เข้ามาเยอะแยะเช่นพวกโมเลกุลไฟบรินต่างๆนะครับไฟบรินจะเป็นโมเลกุลใสๆที่จะเป็นร่างแหมาสานๆกันแปะอยู่ตรงนั้นเพื่อให้มันเหนียวแน่นมากขึ้นมีไขมันมีเซลล์อะไรเข้ามาเต็มๆไปหมดนะครับงั้นแปลว่าอะไรที่ทำให้เส้นเลือดอักเสบ ก็ยกตัวอย่างเช่นเบาหวานนะมันไปยุ่งเกี่ยวกับเส้นเลือดเยอะๆแยะไปหมดโดยเฉพาะเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้เนื่องจากน้ำตาลเนี่ยมันจะไปจับกับโมเลกุลบางอย่างตรงหลอดเลือดพวกนี้ทำให้มันโมเลกุลเสียไปนะครับก็ถ้าคุณเป็นเบาหวานแล้วคุณคุมไม่ได้อันนี้หลอดเลือดอักเสบนะครับคนที่มีภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองบางชนิดก็จะหลอดเลือดอักเสบได้นะครับอ่าหรือคนที่ดันกินอะไรแปลกๆเข้าไปก็จะเกิดหลอดเลือดอักเสบได้นะครับที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณมีความดันโลหิตที่สูงนะครับ ไอ้รอยปริรอยแตกรอยอักเสบเนี่ยที่มันเล็กๆอยู่อะคุณเจอความดันเลือดที่อยู่ข้างในดันๆๆเรื่อยๆมันก็เป็นไงเปิดมากกว้างมากขึ้นก็จะยิ่งเป็นใหญ่ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีเบาหวานคุมไม่ดีคุณมีโรคหลอดเลือดที่มันคุมไม่ได้นะครับหลอดเลือดอักเสบจากเหตุผลต่างๆแล้วก็คุณมีความดันสูงมันก็ยิ่งทำให้โอกาสเกิดไอ้ริ่มเลือดแบบเนี้ยสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับแค่นั้นยังไม่พอเมื่อกี้ผมบอกว่าองค์ประกอบของมันเนี่ยไม่ใช่แค่ริ่มเลือดแล้วก็ไม่ใช่แค่เกล็ดเลือดแต่ มันดันมีไขมันด้วยดังนั้นถ้าเกิดคุณไขมันสูง LDL สูงมากๆ Triglyceride สูงมากๆคุณก็จะได้มีปัญหาเหมือนกันนะครับผมเห็นช่วงนี้เนี่ยไหนๆพูดถึงไขมันแล้วขอนอกเรื่องนิดหนึ่งตอนนี้ในเฟซบุ๊กเนี่ยผมเห็นมีฟีดหนึ่งขึ้นแชร์นะครับว่ามีคุณยายคนหนึ่งนะครับไปกินวิธีอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วก็ LDL เนี่ย400นะครับ แล้วก็บอกว่ามันปลอดภัยหมอเขาอยากจะให้กินยายายก็ไม่อยากจะกินเพราะว่ากลัวว่ายาจะไปทำอะไรอันตรายหรือเปล่านะครับแล้วคนที่อ้างว่า LDL 400แล้วปลอดภัยบอกว่าตัวเองเป็นหมอนะครับอ่าจริงๆผมก็เคยเห็นด้วยนะว่าหมอคนนี้คือใครนะครับแต่คงเล่าไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันผิดกฎหมายหรืออะไรสักอย่างเราก็ไม่เล่าแล้วกันแต่เราเล่าบอกว่าเขารู้หรือเปล่าว่า LDL 400มันอันตรายนะครับทำไมหมอคนนี้ถึงเอามาพูดแล้วมันตรงข้ามกับหมอคนอื่น เวลาคนที่ไปฟังอะไรแปลกๆแล้วเชื่อมาเนี่ยแล้วอ้างเนี่ยก็จะอ้างบอกว่านี่ไงหมอคนนี้เขาพูดแต่คุณไม่ได้ดูเลยว่าหมอคนอื่นเขาไม่พูด
หรือหมอคนอื่นเขาพูดไปตรงกันข้ามนะครับดังนั้นเราต้องเข้าใจด้วยว่าแหล่งที่มาของข้อมูลพวกนี้มันคือจากไหนนะครับทีนี้ถ้าเราลงรายละเอียดไปแล้วเรื่องของไขมันผมเคยเล่าไปหลายทีแล้วครั้งแรกที่เริ่มนะครับมันเริ่มมาจากดร Ronald Krauss นะครับซึ่งเขาเป็น lipidologist เก่งเรื่องของไขมันมากๆเขาไปเจอว่าคนไข้กลุ่มหนึ่งเนี่ยให้ยาลดไขมันไปแล้วไขมันดูมัน LDL มันปกติแล้วแต่ทำไมยังเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองได้อยู่ดีนะครับเขาก็เลยไปค้นพบว่าเฮ้ยไอ้คนที่ LDL มันคุมได้แล้วเนี่ยมันมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ลักษณะของ LDL เนี่ยมันแปลกไปคือมันมีตัวเล็กๆเต็มไปหมดเราเรียกว่า small dense LDL particle นะครับแต่ไอ้กลุ่มที่มันไม่เป็นอะไรเนี่ยมันมี LDL ตัวใหญ่เต็มไปหมดนะครับเขาก็เลยไปคิดว่าเอ๊ะมันมีแพตเทิร์นอะไรสักอย่างของ LDL หรือเปล่าที่บอกเราว่าคนคนเนี้ยจะมีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองมากกว่าปกตินะครับซึ่งเขาก็สรุปว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับปริมาณเกี่ยวข้องกับขนาดของ LDL ที่มีนะครับซึ่งต่อมาเพราะว่ามันไม่จริงสิ่งที่จริงก็คือปริมาณของอนุภาค LDL ยิ่งมีเยอะเนี่ยโอกาสมันยิ่งจะเกิดการอุดตันของหลอดเลือดได้มากขึ้นแต่มันก็มีอะไรที่ทำให้เรางงอีกก็คือคนที่มีอนุภาค LDL เยอะเนี่ยมักจะประกอบไปด้วย LDL ตัวเล็กมันเลยมีความสัมพันธ์กันเลยบางคนเลยบอกว่าเอ๊ะ LDL ตัวเล็กเยอะทำให้เป็นโรคหลอดเลือดได้นะครับแต่เอาจริงๆตัวที่มันมีผลมากสุดก็คือจำนวนอนุภาค แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่บอก LDL 400นะครับคุณย้อนกลับไปดูตอนแรกครับดร Ronald Kraus เขาวิจัยอะไรไว้ครับเขาวิจัยในคนที่บอกว่า LDL คุมได้แล้วคุมได้แล้วแต่บางคนยังมีความเสี่ยงอยู่มันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาเริ่มต้นด้วย LDL ที่คุมได้แล้วครับไม่ได้เริ่มต้นด้วย LDL ที่สูงดังนั้นน่ะคนที่ฟังดร Ronald Kraus ตอนแรกแล้วคุณอ่านไม่ละเอียดนะคุณไม่เข้าใจนะคุณจะบอกว่าอ๋อดร Ronald Kraus เนี่ยเขาบอกว่า LDL ตัวใหญ่เนี่ยมันจะไม่เป็นอะไร LDL ตัวเล็กเนี่ยมันเป็นตัวที่มีปัญหานะครับแล้วก็ไปอ้างต่อเลยว่านี่ไง LDL เนี่ย400แต่มันเป็นตัวใหญ่หมดเพราะว่าเรากิน Keto ไม่เป็นอะไรก็ไม่ถูกสิครับเพราะว่าของดร Ronald Kraus ตอนแรกที่เขาเริ่มต้นก็คือเขาเริ่มจาก LDL ที่ต่ำครับนะคุณเข้าใจตรงนี้ไหมครับว่าคนที่เขาเอาของพวกนี้ไปเนี่ยเขาอ่านไม่ละเอียดนะทำให้เอาไปแนะนำต่อผิดๆนะครับ คือหมอเหล่านี้ผมมองว่าเขามีเจตนาดีนะโดยส่วนตัวนะครับผมไม่คิดว่าหมอมันจะมีคนไหนหรอกที่เจตนาไม่ดีนะครับแต่การที่พอตัวเองออกมาให้ความรู้แล้วมันมีคนฟังเยอะๆนะครับแล้วอยากจะให้ความรู้ที่แตกต่างไปนะครับทันสมัยทันยุคอะไรอย่างเงี้ยไม่ศึกษาให้ดีไม่เข้าใจให้ดีมันจะออกมาเป็นแบบนี้แหละแล้วปัญหาตกกับใครปัญหาเนี่ยก็ตกอยู่กับ2คนครับคนแรกคนไข้ คนที่2หมอคนอื่นเพราะคุณสังเกตเลยครับหมอเหล่านี้เนี่ยที่ออกมาให้ความรู้ที่ตรงข้ามกับชาวบ้านเขาเนี่ยจะไม่ใช่หมอที่รักษาคนไข้เหล่านั้นเองนะคุณสังเกตไหมอาอย่างหมอกลุ่มที่ต่อต้านวัคซีนต่างๆเนี่ยมักจะไม่ใช่หมอโรคปอดที่รักษาคนไข้ในไอซียูมักจะนะมันอาจจะมีบางคนก็เป็นหมอโรคปอดเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่เวลาเกิดเรื่องขึ้นมาใครรับพวกผมนี่แหละนะ อย่างตอนผมอยู่ไอซียูแล้วก็ดูแลคนไข้โควิดหนักๆเนี่ยก็มีคนไข้ที่ต่อต้านวัคซีนมาเหมือนกันนะครับผมก็ถามเขาแล้วทำไมไม่ฉีดวัคซีนอ๋อก็มีไอ้หมอคนหนึ่งอะบอกว่าไม่ควรฉีดแล้วมันเป็นโน่นเป็นนี่แล้วผมก็ถามต่อว่าแล้วคุณคิดว่าเป็นยังไงเขาก็บอกว่าก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยตอนนี้ก็ลงมานอนไอซียูแล้วก็ป่วยหนักอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นทำนองนั้นดังนั้นเนี่ยเรื่องของ LDL ที่มันสูงเนี่ยนะครับ มันเชื่อไม่ได้นะครับว่ามันจะปลอดภัยเพราะว่าขนาดดร Ronald Kraus เองเขายังวิจัยในคนที่ไข้ที่ LDL คุมได้แล้วด้วยการกินยาหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ยังมีความเสี่ยงสูงขึ้นนะครับดังนั้นกรณีที่บอกว่าเฮ้ยป้า LDL 400แล้วไม่ยอมกินยาอันนี้ผมว่าคุณจะไม่กินก็ได้นะแต่ความเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดอุดตันมันก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็จะไปทำยังไงก็ได้ให้มันลดลงมานะครับคุณอาจจะไม่ใช้ยาแล้วเอามันลงมาก็ได้ก็แล้วแต่นะครับถือว่าถ้ามันไม่ลงจริงก็ ถ้าเป็นพ่อแม่ผมนะผมจะให้กินยาไปเลยหรือถ้าเป็นตัวผมเองผมก็จะกินยาไปเลยผมจะไม่รอแล้วว่าเฮ้ย400นี่เราไปวิ่งเดี๋ยวเดือนหน้ามันจะลดเหลือ100ผมว่าผมน่าทำไม่ได้เหมือนกันถ้าเป็นผมก็กินยาไปเลยนะครับโอเคขอบคุณพี่ทริปนะครับที่สนับสนุนมานะครับทีนี้อันนี้เราบอกในแง่ของหลอดเลือดแดงแล้วเพราะหลอดเลือดแดงถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะเกิดเนี่ย
หลอดเลือดอักเสบนะครับเบาหวานความดันไขมันโรคออโตอิมมูนโรคที่มีภูมิต่อต้านตัวเองทั้งหลายแหละรูมาตอยด์ SLE อะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดอักเสบเพิ่มขึ้นก็จะมีโอกาสเกิดริ่มเลือดอุดตันตามพวกนี้มากขึ้นวิธีก็คือคุณต้องรักษาไอ้โรคประจำตัวของคุณให้ได้เสียก่อนรักษาควบคุมให้ได้ก่อนเลยอันนี้อันดับแรกเลยวิธีป้องกันที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับต่อมาคือคนไหนที่มีความเสี่ยงสูงเช่นในครอบครัวเรามีประวัติว่ามีพ่อแม่เนี่ยเป็นโรคหลอดเลือดสมองเป็น stroke เป็นริ่มเลือดอุดตันที่เส้นเลือดหัวใจในคนอายุน้อยอย่างเงี้ยคุณต้องระวังแล้วเพราะว่าคุณก็เสี่ยงด้วยนะครับถูกไหมงั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองไปตรวจร่างกายว่าเรามีโรคพวกนี้อยู่หรือเปล่าถ้ามีก็จัดการรักษามันซะนะคำถามต่อมาที่ผมมักจะได้ยินก็คือแล้วเราจะกินแอสไพรินเพื่อป้องกันมันไม่ได้เหรอคำตอบก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี 2007 มีงานวิจัยออกมาชัดเจนแล้วครับว่าการกินแอสไพรินเพื่อป้องกันการเกิดริ่มเลือดในการไปอุดตันสมองหัวใจหรือที่อื่นก็ตามนะครับในคนที่ไม่ได้มีโรคอะไรทั้งสิ้นไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์แล้วจะมีโทษด้วยก็คือมันจะทำให้เกิดเลือดออกในทางเดินอาหารมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเป็นอันที่เราเรียกว่า secondary prevention หมายความว่าคุณเป็นโรคอะไรสักอย่างแล้วเช่นคุณเป็นเบาหวานไปแล้วแล้วก็มีโรคหลอดเลือดหัวใจอยู่คนพวกเนี้ยถึงจะได้ประโยชน์ คนที่เป็น stroke ไปแล้วถึงจะได้ประโยชน์ไปกินก่อนนั้นไม่ได้ประโยชน์แล้วมีโทษนะครับบางคนบอกว่าไม่กินแอสไพรินไปกินอย่างอื่นได้ไหมไปกิน fish oil ไปกินวิตามิน E อะไรพวกนี้เพื่อป้องกันได้ไหมมันก็ไม่ได้ป้องกันอะไรครับแต่คุณจะกินอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรว่านะครับแต่อย่าง fish oil เนี่ยผมเคยเล่าไปแล้วว่าโอเคถ้าคุณจะกินเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับก็ลองกลับไปฟังเรื่องของน้ำมันปลาดูนะครับน้ำมันปลา fish oil ไม่ใช่น้ำมันตับปลานะครับ คนละอย่างกันเลยนะน้ำมันตับปลากับน้ำมันปลาไม่เหมือนกันนะครับน้ำมันปลาผมทำคลิปไปแล้วน้ำมันตับปลาเนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิปมันมักจะมาจากปลาคอดหรือที่เราเวลาไปซื้อเนี่ยจะเรียกว่าอ่า cod liver oil นะครับไอ้พวกนี้จะมีวิตามินที่มันอยู่ในตับเยอะเช่น E, D, E, K อะไรพวกนี้อยู่ในนั้นนะครับหรือบางคนก็จะใส่อย่างอื่นเข้าไปด้วยก็แล้วแต่นะแต่ตัวนั้นก็ส่วนใหญ่จะไม่แนะนำให้กินนะเพราะว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับ โอเคอันนี้เป็นเส้นเลือดแดงแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ริ่มเลือดที่เกิดในเส้นเลือดดำแต่เดี๋ยวจะมาตอบคำถามนิดหนึ่งแล้วก็ดูนะครับอยากจะบอกว่าริ่มเลือดอุดตันเป็นได้หลายช่วงอายุมากขึ้นเป็นตอนอายุ15ใช่มันเป็นตอนไหนก็ได้เลยครับน้ำเย็นอันตรายต่อเส้นเลือดจริงหรือเปล่าไม่อันตรายครับผมก็เห็นความเชื่อผิดๆเหมือนกันที่บอกว่าเวลาที่เราร้อนมากๆแล้วเรากินน้ำเย็นเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาต่อเส้นเลือดอะไรพวกนี้ได้เป็นโรคประหลาดขึ้นมานะครับก็บอกว่าไม่จริงครับ อันเนี้ยเป็นความรู้ไม่ถูกต้องนะครับเราไม่ต้องเชื่อนะครับเอ่อวันนี้ลาวร้อนถึง42องศาสุขภาพปกติมีริ่มเลือดเล็กๆเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่ามีครับทุกคนเนี่ยผมก็มีคุณก็มีทุกคนมีหมดนะครับร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีริ่มเลือดอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็จะมีระบบสลายริ่มเลือดนะครับโดยปกติมันจะต้องมีความสมดุลระหว่าง2ระบบนะครับระบบหนึ่งสร้างริ่มเลือดระบบหนึ่งสลายริ่มเลือดทำงานเท่ากันมันก็เลยแคนเซิลกันกลายเป็นเราไม่มีริ่มเลือดไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเรามีความบกพร่องของระบบหนึ่งอะไรก็ได้เช่นถ้าระบบสร้างริ่มเลือดมันทำงานมากกว่าคุณก็เกิดริ่มเลือดนะครับหรือถ้าเกิดระบบสลายริ่มเลือดมันทำงานไม่ได้มันทำงานน้อยกว่าคุณก็เกิดริ่มเลือดขึ้นมาแต่ถ้าตรงข้ามล่ะถ้าระบบการทำงานของริ่มเลือดคุณมันแย่มากนะครับมันทำงานไม่ได้คุณก็มีโอกาสเลือดออกหรือถ้าระบบสลายริ่มเลือดของคุณมันสูงคุณก็จะมีโอกาสเลือดออกเช่นกันมันก็เป็นแบบนี้แหละครับความสมดุลของร่างกายนะครับขึ้นอยู่กับโรคที่เป็นมันเป็นอะไรนะนี่มีถามมาอีกแล้วอยู่ในอากาศร้อนกินน้ำเย็นร่างกายปรับตัวไม่ทันจริงหรือเปล่าไม่จริงครับ ขอบคุณคุณ Annie Jack แล้วก็คุณคีนะครับที่สนับสนุนมานะครับเอ่อยูทูบเบอร์ไทยกลับมาจากนิวยอร์กวิ่งออกกำลังกายร้อนบอกเกือบน็อกก็สมควรอยู่อะเมืองไทยมันกับนิวยอร์กมันต่างกันนะครับมันร้อนมากอยู่แล้วที่เมืองไทยนะครับผลไม้5ชนิดแตงโมสับปะรดแอปเปิลองุ่นมะละกอมีผลดีต่อร่างกายอืมกลางๆครับองุ่นเนี่ยก็เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงมะละแล้วก็สับปะรดเช่นกันองุ่นกับสับปะรดเนี่ยถ้าเกิดคนไหนเป็นเบาหวานแล้วคุณกินเข้ามานะคุณดูเลยน้ำตาลพุ่งปี๊ดเลยนะครับต้องระวังให้ดีถ้าคุณจะกินแตงโมโอเคพอกินได้นะหรือถ้าเกิดคุณจะกิน
มะละกออะไรก็พอกินได้คือการกินเข้าไปเยอะๆเนี่ยไม่ดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับอีกสาเหตุของ stroke และหัวใจเริ่มจากฝุ่น PM ทำไมไม่เชื่อกันอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เชื่อกันนะคือ PM 2.5มันเป็นของที่ชัดมากในประเทศไทยอะนะเดี๋ยวนี้เวลาใครป่วยก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเป็นได้ไม่รู้ว่าทำไมเป็นสมัยก่อนไม่เห็นจะมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนไหนเขาเป็นสุดท้ายก็เป็นไงก็ไปโทษวัคซีนโควิดอีกแล้ว แต่แบบฝุ่นยังเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดอะมันไม่เห็นจะโทษกันเลยนะครับอันนี้ก็แปลกจีเหมือนกันนะคือคนเราเนี่ยบางทีมันเลือกเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเชื่อมีอคติไปอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เรามีปัญหาต่างๆตามมานี่แหละนะครับอืมซึมเศร้าอยากตายทำไม panic ถึงกลัวตายเอ่อมันคนละโลกกันไงครับมันไม่ใช่โลกเดียวกันนะคือถ้าเกิดคุณซึมเศร้าอยู่นะแล้วคุณไปเจอเหตุการณ์ที่แบบโจรวิ่งมาเนี่ย นะครับแล้วเขาถือปืนถือมีดเนี่ยคนที่เขาซึมเศร้าเนี่ยเขายังมีสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ที่เขากลัวอยู่นะไม่ใช่ว่าแบบฉันอยากตายกรุณาวิ่งเข้ามาแทงฉันเลยเดี๋ยวนี้คือเขากลัวเจ็บกลัวความตายเหมือนกันไม่ได้แปลว่าไม่กลัวเนี่ยนะครับแล้วคุณจะลองดูเวลาที่คนที่ซึมเศร้าที่เขาคิดฆ่าตัวตายต่างๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีที่มันเด็ดขาดทีเดียวจบกระโดดตึกก็จบเลยยิงก็จบเลยกินยาพิษก็จบเลยนะครับ แต่เขาจะไม่ค่อยเลือกวิธีที่ค่อยๆทรมานตัวเองที่รู้ว่ามันจะตายช้าๆมันเจ็บนะครับร่างกายของเขาก็ยังเหมือนคนทั่วไปนี่แหละที่ยังมีความกลัวต่อสิ่งที่มาเป็นอันตรายนะครับ Panic นี่ก็เหมือนกันคล้ายๆคนจมน้ำอะมันจะตายเอามันจะมีความรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอย่างงี้นะครับขอบคุณคุณมดนะครับที่สนับสนุนมานะครับ อันนี้ถามว่าถ้าเกิดเคยเป็น stroke แล้วจะป้องกัน stroke ไม่ให้เป็นซ้ำได้อย่างไรบ้างอันแรกนะครับคุณมีโรคประจำตัวอะไรคุณต้องป้องกันรักษาโรคประจำตัวนั้นให้ได้ให้ได้แบบเด็ดขาดเลยด้วยซ้ำไปนะครับถ้าแบบเฮ้ยความดันสูงนิดหนึ่งไม่กินยาได้ไหมอย่างเงี้ยไม่ได้เดี๋ยวก็เป็นอีกนะครับไขมันสูงขอไม่กินยาได้ไหมกลัวตับไตพังเดี๋ยวก็เป็นอีกอย่างเงี้ยต้องกินยาไปตลอดเลยทำยังไงดีคุณก็ต้องกินครับหรือคุณจะไปเสี่ยงเป็น stroke ล่ะครับนะดังนั้นพื้นฐานแรกของคนที่เคยเป็น stroke นะ ความดันเบาหวานไขมันคุณต้องคุมให้ได้เป๊ะด้วยคุมให้ได้เลยอันนี้อันดับแรกนะถ้าคุณยังคุมไม่ได้คุณไม่ต้องไปพูดถึงว่ามันจะมีวิธีอื่นไหมในการป้องกัน stroke ไม่มีครับต้องป้องกันไอ้นี้ให้ได้ก่อนนะเพราะว่าไอ้สิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันคือพื้นฐานของการเกิด stroke เลยเส้นเลือดมันอักเสบฉีกขาดความดันสูงก็มีริ่มเลือดจากการที่เกล็ดเลือดไปเกาะตัวกันเยอะแยะไปหมดนะครับดังนั้นต้องแก้ไขตรงนี้ ต่อมาก็แน่นอนว่าคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าการออกกำลังกายทานอาหารเนี่ยสมดุลมันแก้ได้ทุกโรคอันนี้ก็ต้องทำความเครียดการนอนหลับพักผ่อนก็สำคัญอันนี้ก็ต้องทำอยู่ดีนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นสาเหตุเฉพาะแล้วเช่นบางคนเนี่ยมีหัวใจเต้นผิดปกตินะครับก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้นไม่ให้มันเป็นซ้ำบางคนมีรูรั่วในผนังกั้นหัวใจก็ต้องไปปิดมันเสียนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องไปแก้ไขสิ่งที่มีหรือโรคประจำตัวต่างๆพวกนี้ให้มันหายไปนะครับมันถึงจะดีขึ้น เป็นผู้ป่วยคีโมมะเร็งระยะ2ไม่แพร่กระจายหลังผ่าตัดปอดแล้วเพราะอะไรถึงต้องได้รับเคมีต่อเพราะว่ามันจะมีพวกมะเร็งที่มันหายมะเร็งที่มันเล็กๆเนี่ยที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นกระจายไปตามตัวอยู่แล้วครับการที่มะเร็งแพร่กระจายเนี่ยในทางการแพทย์เราหมายความว่าเราแพร่กระจายในระดับที่เรามองเห็นได้หรือตรวจพบได้แต่มันก็จะมีการแพร่กระจายที่เราตรวจพบไม่ได้เนื่องจากมันเป็นเซลล์ขนาดเล็กเราจะเรียกว่า micrometastasis พวกนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่กำจัดเดี๋ยวมันก็จะกลายไปเป็นมะเร็งใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยพวกนี้ก็ต้องจัดการให้มันหายไปเลยนะครับหมอยงบอกว่าเฉพาะกลุ่มที่608ควรจะฉีดแต่คนทั่วไปเขาบอกว่าไม่จำเป็นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคือถ้าเกิดคุณจะไม่ฉีดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะแต่ถ้าผมก็ฉีดเดี๋ยวพอครบเนี่ยผมก็ไปฉีดอีกแล้วเดือนตุลามันครบปีหนึ่งของผมก็จะไปฉีดวัคซีนโควิดเพิ่มอยู่แล้วนะครับไม่ได้คือแค่หวัดปกติผมก็ยังไม่อยากเป็นเลยอะนะ หวัดธรรมดาหรือต่อให้มันเป็นน้อยผมก็ไม่อยากเป็นน่ะถ้ามันถ้ามันยังจะพอป้องกันให้อาการมันไม่เป็นเยอะได้เราก็เอานะครับหินปูนก่อหัวใจคืออะไรตรวจสุขภาพมาบอกอีกทีมันไม่ใช่เกาะหัวใจครับมันมักจะเกาะผนังหลอดเลือดของหัวใจแล้วมันก็เกิดเพราะว่า
การที่คุณมีโรคประจำตัวพวกนี้แหละแล้วมันคุมไม่ได้เช่นความดันเบาหวานไขมันเนี่ยไอ้3อย่างนี้เนี่ยสุดยอดเลยที่มันทำให้เส้นเลือดของคุณเนี่ยมีการเกิดแคลเซียมมาเกาะแล้วผมจะบอกให้ละอย่างนะมันไม่สามารถทำให้แคลเซียมพวกนี้หายไปได้ครับคุณฟังไว้เลยนะแล้วต่อไปเนี่ยจะได้เข้าใจว่าไอ้แคลเซียมเกาะผนังหลอดเลือดเนี่ยมันไม่มีทางหายไปไหนถ้ามันจะหายหรือลดลงได้เนี่ยคุณต้องกินยากลุ่ม Statin ถ้าในกรณีที่คุณมีความมีไขมันสูงเนี่ยคุณต้องกินไปเป็นปีๆมันถึงจะพอทุเลาพอคงที่อยู่ได้ดังนั้นเนี่ยการที่คุณไปฟังใครมาว่ากินแบบนี้ล้างหลอดเลือดได้นะครับอาหารล้างหลอดเลือดไม่มีจริงนะครับการทำ chelation แล้วทำให้หลอดเลือดพวกเนี้ยแคลเซียมมันหายไปไม่มีจริงมันทำไม่ได้การที่คุณเป็นแล้วไปได้ยินมาว่ากินวิตามิน D3 K2 แล้วมันจะเอาแคลเซียมออกมาจากหลอดเลือดมันทำไม่ได้ครับ ถ้าคุณไม่เชื่อผมนะคุณลองทำวิธีของคุณแล้วคุณก็ไปตรวจไอ้เนี่ยซ้ำดูซิว่ามันหายไปไหนไหมบอกเลยว่ามันไม่หายนะครับเดี๋ยวเนี้ยมันมีการโฆษณาเยอะแยะไปหมดว่าคุณทำตามนี้3เดือนรับรองว่ามันดีขึ้นหลอดเลือดคุณจะกลับมาได้เหมือนเดิมไม่มีแคลเซียมเกาะไม่มีผนังหลอดเลือดแข็งนะครับอันเนี้ยโม้ทั้งนั้นเลยนะครับโม้เพราะว่าต้องการขายคอร์สขายอะไรสักอย่างนะครับแล้วไม่มีเหตุผลอะไรสนับสนุนด้วยนะไม่มีงานวิจัยอะไรสนับสนุนด้วย บางคนจะอ้างว่าก็ต่างประเทศเขาใช้กันนะครับก็มีนี่ไงวิจัยของคุณหมอคนนั้นเขาทำกันผมมาอยู่ต่างประเทศผมยังไม่เห็นมันมีเลยนะไอ้ที่มีเนี่ยคือหลอกลวงนั่นเลยนะครับหรือบางคนบอกว่าเนี่ยต่างประเทศเขาใช้กัญชาในการรักษาโรคตรงไหนอะผมอยู่ต่างประเทศผมยังไม่มีเลยโรงพยาบาลผมก็ไม่มีใครใช้นะนะครับไม่มีนะมันอาจจะมีในกรณีที่กินกัญชาแบบเกรดการแพทย์หมายความว่ามีอยรับรองนะครับควบคุมปริมาณทุกอย่างอันเนี้ยมีแต่ไม่ได้ให้กินประจำแล้วไม่ได้ให้กินตลอดไปด้วยนะครับให้เฉพาะบางคนแล้วมันก็ไม่ได้ดีนะเนี่ยบางคนก็จะอ้างบอกเฮ้ยต่างประเทศเขาใช้กันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกับคนที่เขา Pro Chlorine Dioxide Solution หรือ CDS เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยไงดร. Andrea Kalker คุณรู้เปล่า Andrea Kalker เนี่ยเขามีหมายจับอยู่นะคุณลองไปเซิร์ชดูเลยนะครับเขามีหมายจับอยู่แล้วคนแบบไหนมันจะมีหมายจับได้อะใช่ไหมถ้าเขาเป็นคนดีแล้วให้ความรู้ที่ถูกต้องก็เนี่ยมันมีปัญหาอยู่นะครับเพราะเขาไปทำเพราะว่าเขาไปแนะนำ CDS ทำให้เด็กตายไปนะครับก็เลยโดนหมายจับนะครับลองไปหาข่าวแล้วจริงๆผมเคยเอามาพูดแล้วด้วยนะครับในกรณีนี้ ดังนั้นเรื่องของแคลเซียมเกาะหรือหินปูนเกาะในหลอดเลือดหัวใจบอกนะครับว่ามันไม่หายมันจะมีแต่คงที่หรือเพิ่มขึ้นถ้าอยากให้มันคงที่คุณต้องรักษาโรคประจำตัวให้มันคุมให้ได้อย่างดีเลยนอกเหนือจากนั้นก็คือออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอนะครับลดความเครียดต่างๆทานอาหารให้สมดุลแค่นี้เลยแล้วมันทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ได้แค่นี้นะครับการไปรักษาด้วยวิธีอื่นถ้าคุณอยากทำก็แล้วแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่มีหลักฐานว่าการรักษาแบบนั้นช่วยอะไรได้นะครับ คนที่ฉีดวัคซีนโควิดช่วยในการลดความเกิดโอกาสการเกิดริ่มเลือดไหมช่วยครับตอนนี้สอหน้าดำมากน่าสงสารก็อาจจะร้อนก็ได้ครับแดดเมืองไทยยิ่งร้อนๆอยู่เนาะอายุ74ปีน้ำหนักลดในช่วงเวลาสั้นๆอย่างงี้คุณต้องไปตรวจแล้วครับนะเพลียมากไปตรวจโรงพยาบาลเจอเลือดจางค่าตับสูงเป็นอะไรได้บ้างเสี่ยงสุดคือมะเร็งครับที่เรากังวลก็คือถ้าอายุเยอะน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วมีโลหิตจางเราต้องระวังมะเร็งลำไส้ มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเจอเยอะมากต้องไปตรวจนะครับและที่สำคัญคือต้องไปตรวจให้เราเข้าใจเลยว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่ถ้าคุณหมอเขาบอกว่าตรวจแล้วไม่เจออะไรไม่เป็นอะไรถามเขาใหม่ครับว่าแล้วอาการที่เราเป็นเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างแล้วต้องทำยังไงต่อไปถ้าไม่หายไม่ดีขึ้นต้องทำยังไงเวลาเราไปหาหมอเราต้องให้สบายใจนะครับให้กลับมาบ้านเราเข้าใจในการรักษาว่าอ๋อเดี๋ยวขั้นต่อไปหมอเขาจะทำแบบนี้ถ้าอันนี้ไม่ดีขึ้นแล้วทำแบบนี้นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาคุยกันถึงว่าแล้วริ่มเลือดในระบบหลอดเลือดดำนะครับมันเป็นยังไงในหลอดเลือดแดงเราพูดไปแล้วนะครับในหลอดเลือดดำมันเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมขอพูดในกรณีที่เจอบ่อยก่อนนะครับเพราะว่าหมอในกรณีที่แบบเป็นเรียกอะไรเป็นกรณีพิเศษอะมันก็จะมีอีกนะครับแต่นั่นเดี๋ยวไว้พูดทีหลัง นะครับขอพูดรวมๆกันขอแบ่งเป็นหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำก่อนนะครับเพราะมันจะมีบางกรณีที่เป็นทั้งคู่เลยนะ
เป็นทั้งคู่ได้นะแต่เราเอาไว้ก่อนขอหลอดเลือดดำก่อนหลอดเลือดดำเนี่ยมันแตกต่างจากหลอดเลือดแดงอย่างหนึ่งคือหลอดเลือดดำเนี่ยผนังมันบางนะครับแล้วก็มีการไหลเวียนของเลือดที่ช้ากว่าหลอดเลือดแดงนะครับแล้วที่สำคัญคือความดันในหลอดเลือดดำมันต่ำกว่าหลอดเลือดแดงมากนะครับมันจะเหมือนกับสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆนะครับการที่มันไหลเอื่อยๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดริ่มเลือดขึ้นมาได้ง่ายนะครับ มันมีโอกาสที่จะเกิดริ่มเลือดขึ้นมาได้ง่ายดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเวลาที่มันไหลยิ่งช้านะครับหรือเรามีความผิดปกติของการแข็งตัวของเลือดที่มันแข็งตัวง่ายขึ้นนะฮะหรือเรามีการบาดเจ็บของผนังหลอดเลือดในหลอดเลือดดำมันจะทำให้เรามีโอกาสในการเกิดริ่มเลือดในหลอดเลือดดำขึ้นมาริ่มเลือดในหลอดเลือดดำเนี่ยจะไม่ได้เกิดจากเกล็ดเลือดเหมือนหลอดเลือดแดงแต่มันจะเกิดจากโปรตีนในการแข็งตัวของเลือดเรียกว่ากลุ่มไฟบรินนะครับ ดังนั้นในกลุ่มของหลอดเลือดดำเนี่ยถ้าจะรักษาหรือป้องกันในอนาคตไม่ให้มันเกิดขึ้นจะต้องให้ยาละลายริ่มเลือดโดยตรงหรือยาป้องกันการเกิดริ่มเลือดนะครับคนละอย่างกับหลอดเลือดแดงนะมันคนละประเภทเลยวิธีในการดูแลรักษาไม่เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นในหลอดเลือดดำถามว่าแล้วทำไมมันเกิดขึ้นล่ะมี3อย่างเมื่อกี้บอกแล้วถ้าเลือดไหลเอื่อยๆไหลไม่พอนะครับ มันก็อันนี้ปล่อยลูกโป่งให้แล้วถ้าเลือดไหลเอื่อยๆไหลไม่พอหรือเรากินน้ำน้อยมีปริมาณเลือดน้อยแล้วมันไหลช้าๆเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดริ่มเลือดได้ง่ายอันที่2เรามีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างที่ทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดมากกว่าคนปกติเช่นโควิดเป็นต้นนะครับนอกจากนั้นยังมีโรคอื่นๆอีกเช่นถ้าเราขาดโปรตีนบางชนิดนะเช่นโปรตีน C โปรตีน S นะครับ Antithrombin 3นะครับหรือมี mutation แปลกๆหรือการเรียกว่าการกลายพันธุ์แปลกๆนะครับ D20210A อะไรเงี้ยเราไม่ต้องจำก็ได้นะชื่อมันแปลกๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพวกเนี้ยก็จะทำให้เราเกิดริ่มเลือดผิดปกติขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะครับหรือบางคนเจออาจจะเคยได้ยินคำว่า Factor V Leiden mutation พวกเนี้ยก็จะเกิดการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกตินะครับหรือบางคนอาจจะเคยได้ยินมีคนเคยถามผมในยูทูบด้วยคือเป็นโรค APS Antiphospholipid syndrome พวกเนี้ยก็จะมีการแข็งตัวของเลือดที่มันผิดปกติเหมือนกันก็จะมีริ่มเลือดอุดตันตามที่ต่างๆได้นะครับอ่านี่แหละก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งนะครับอีกอย่างที่ทำให้มีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติในหลอดเลือดดำและสุดท้ายถ้าผนังหลอดเลือดอักเสบนะครับแต่ทีนี้ผนังหลอดเลือดอักเสบในกรณีของเส้นเลือดดำเนี่ยจะไม่เหมือนเส้นเลือดแดงเส้นเลือดแดงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวกเบาหวานความดันไขมันอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ในเส้นเลือดดำอย่างที่บอกคือมันเป็นความดันต่ำอยู่ในเส้นเลือดดำอยู่แล้วในเส้นเลือดดำจะไม่มีความดันสูงนะไม่มีโรคความดันสูงในเส้นเลือดดำนะครับแต่ยกเว้นในปอดมันมีอีกแบบหนึ่งดังนั้นนี่พูดถึงในเส้นเลือดดำทั่วๆไปจะไม่ได้เป็นโรคความดันสูงในเส้นเลือดดำนะครับจะว่าไปจริงๆก็ไม่เชิงเอาเป็นว่ามันมีข้อยกเว้นแล้วกันในบางกรณีมีได้เช่นเราเป็นเส้นเลือดขอดเนี่ยคือความดันในเส้นเลือดดำสูงขึ้นนะครับ เป็นได้หรือเรามีก้อนอะไรไปอุดตันเส้นเลือดดำอันนี้เป็นได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่เป็นแล้วกันเอางี้นะครับทีนี้อะไรที่ทำให้เส้นเลือดดำมันอักเสบได้บ้างนะครับมันจะมีโรคบางโรคนะครับที่ทำให้เส้นเลือดดำอักเสบเช่นอันนี้คุณไม่ต้องรู้ก็ได้นะขอยกตัวอย่างเล่นๆชื่อโรค Behçet disease นะครับ Behçet เนี่ยมันเป็นเส้นเลือดดำอักเสบได้แล้วก็เกิดเป็นริ่มเลือดในเส้นเลือดดำพวกนี้แปลกๆได้เช่นอุดตันในท้องอย่างเงี้ยก็ได้นะครับในสมองก็ได้นะคนที่กินยาคุมกำเนิดและสูบบุหรี่เนี่ยยิ่งเป็นใหญ่เลยก็คือมีการอุดตันของหลอดเลือดดำได้ง่ายขึ้นดังนั้นถ้าเกิดใครกินยาคุมอยู่ก็อย่าสูบบุหรี่นะครับเพราะว่ามันจะยิ่งเป็นนอกเหนือจากนี้คือคนที่เป็นมะเร็งบางชนิดนะมะเร็งลำไส้นะมะเร็งพวกเนี้ยมันอาจจะทำให้มีการแข็งตัวของเลือดที่มันมากกว่าปกติก็เกิดริ่มเลือดขึ้นมาได้ง่ายนะครับดังนั้นคนที่มีโรคมะเร็งเนี่ยบางทีเราเป็นอย่างนี้ได้ง่าย คนที่อยู่กับที่นานๆไม่เคลื่อนไหวเช่นถ้าเรานั่งเครื่องบินมาอเมริกาแล้วเราไม่ลุกไปเดินเลยนะครับก็จะมีโอกาสเป็นอย่างนี้ได้นะครับหรือถ้าอยู่บนเครื่องบินแล้วคุณดื่มน้ำไม่เพียงพอไม่เคลื่อนไหวนะครับก็ยิ่งเป็นเพราะว่า1บนเครื่องบินน่ะคุณไม่ค่อยเคลื่อนไหวอยู่แล้วเลือดดำตรงไหนที่มันจะเกิดริ่มเลือดได้ง่ายที่ขาเพราะว่าอะไรแรงโน้มถ่วงมันดึงลงข้างล่างน้ำเลือดมันก็จะอยู่ตรงนั้นอยู่นานๆก็กลายเป็นริ่มได้นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณนั่งไขว่ห้างก็เป็นการไปกดโดนไอ้หลอดเลือดดำอีกก็ยิ่งเป็นเข้าไปใหญ่ถูกไหมครับบนเครื่องบินเนี่ยความกดอากาศมันน้อยน้ำร่างกายก็จะระเหยได้ง่ายระเหยได้ง่ายทำให้ร่างกายคุณขาดน้ำพอขาดน้ำเลือดในเส้นเลือดดำเป็นไง
น้อยลงแล้วมันก็ไหลช้าลงไหลช้าลงแล้วมันก็เกิดริ่มเลือดนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณขึ้นเครื่องบินเนี่ยกินน้ำไม่เพียงพอลุกลุกเดินนะฮะหรือไปยืดเส้นยืดสายตรงหน้าห้องน้ำหรือตรงไหนก็ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณต้องนั่งนานๆเนี่ยหลายๆชั่วโมงเนี่ยนะครับก็ทำเสียนะฮะดื่มน้ำให้เพียงพอและน้ำที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าแอลกอฮอล์ทำให้คุณฉี่บ่อยมันก็จะมีโอกาสขาดน้ำได้ถ้าคุณจะกินแอลกอฮอล์คุณก็ต้องกินน้ำธรรมดาให้เพียงพอด้วยเพราะไม่เช่นงั้นคุณก็จะขาดน้ำมากกว่าปกตินะครับนี่ก็เป็นกรณีแบบนี้ทีนี้วิธีในการรักษาป้องกันถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยวิธีในการรักษาเส้นเลือดดำนะครับที่มันมีริ่มเลือดไปอุดตันซึ่งบางกรณีมันอาจจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือไปอุดตันในปอดได้เหมือนอย่างที่คุณไผ่พงศธรกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ฮะเลือดดำอุดในปอดได้นะครับก็จะให้ยากลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นเฮปารินหรืออนุพันธ์ของเฮปารินหน้าที่ของยาเหล่านี้ไม่ได้ไปสลายริ่มเลือดแต่อย่างใดมันป้องกันไม่ให้ริ่มเลือดมันใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วร่างกายของเราก็จะสลายริ่มเลือดนั้นทิ้งไปด้วยตัวเองด้วยกลไกที่ผมบอกว่ามันมีกลไกหนึ่งทำให้เกิดริ่มเลือดอีกกลไกหนึ่งเอาไว้สลายริ่มเลือดเมื่อเราป้องกันไม่ให้ริ่มเลือดมันใหญ่ขึ้นด้วยเฮปารินแล้วไอ้กลไกที่ทำหน้าที่ในการสลายมันก็ทำหน้าที่ได้ชัดเจนขึ้นก็ทำให้ไอ้พวกริ่มเลือดพวกนั้นหายไปได้นะครับนี่คือกลไกการทำงานของเฮปารินหรือว่าอนุพันธ์ของมันเช่นยาที่เราเรียกว่า Fondaparinux นะครับหรือ Enoxaparin หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างอื่นนะฮะนี่วิธีในการแก้ไขในตอนแรกนะแต่ถ้ามันดันไปอุดตันตามบริเวณที่สำคัญมากๆเช่นในปอดแล้วมันก้อนใหญ่มากๆอย่างเงี้ยบางทีการทำอย่างเงี้ยไม่เพียงพออาจจะต้องให้ยาไปสลายริ่มเลือดโดยตรงนะครับเราเรียกยากลุ่มนี้ว่า fibrinolytic medication นะฮะก็มียกตัวอย่างเช่น tissue อ่า plasminogen activator พวกเนี้ยจะฉีดได้นะครับ Tinectiplase พวกเนี้ยชื่อแปลกๆเราอาจจะไม่ต้องสนใจมันมากนะครับหรือถ้าเราให้ยาไม่ได้เพราะว่ามันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะต้องใส่สายสวนเข้าไปตรงบริเวณที่มันมีริ่มเลือดแล้วไปดูดมันออกเลยนะครับแล้วก็จะมีวิธีนั้นเหมือนกันนะครับนี่วิธีในการรักษาริ่มเลือดที่มันอุดตันในหลอดเลือดดำนะครับแล้วเวลากลับบ้านเราก็ต้องกินยาป้องกันไม่ให้มันเกิดริ่มเลือดขึ้นมาอีกนะครับยาเนี้ยก็จะมีอยู่2กลุ่มหลักๆกลุ่มแรกก็คือยากลุ่มที่เรียกว่าวาฟารินนะครับวาฟารินเนี่ยมันจะไปเป็นยาที่ต่อต้านการทำงานของวิตามินเคจำตอนที่เราเรียนเด็กๆได้ไหมครับวิตามินเคเนี่ยมันเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันแล้วก็ถ้าใครเรียนสายการแพทย์มามันจะเป็นวิตามินที่มีความสำคัญในการใช้ในการสร้างแฟกเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือดนะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นหมอเข้ามาฟังก็แฟกเตอร์2790โปรตีน C โปรตีน S นะครับแต่ถ้าคุณไม่สนใจก็ไม่เป็นไรข้ามไปแล้วกันชื่อมันแปลกๆหน่อยเอาเป็นว่าวาฟารินมันไปทำงานตรงนี้นะครับแล้วข้อเสียของวาฟารินก็คือคุณต้องเจาะเลือดดูระดับของยาอยู่เรื่อยๆเราเรียกระดับยานี้ว่า INR หรือ International Normalized Ratio นะครับให้มันอยู่ประมาณสัก2-3นะนี่คือข้อเสียเลยคือเราต้องมาเจาะเลือดบ่อยๆนะครับถามว่าทำไมต้องเจาะเลือดบ่อยก็เพราะว่ามันมีของหลายอย่างที่ทำให้วาฟารินทำงานผิดปกติเช่นคุณกินผักมหาศาลวาฟารินทำงานไม่ได้คุณกินยาตัวอื่นที่มันอาจจะไปยุ่งกับวาฟารินทำให้บางทีวาฟารินมันออกฤทธิ์มากเกินไปหรือออกฤทธิ์น้อยเกินไปก็ได้ดังนั้นเราต้องระวังตรงนี้ก่อนคนไข้จะกินเราก็ต้องบอกว่าถ้าคุณจะกินยาอะไรใหม่เนี่ยต้องปรึกษาหมอเสมอนะครับหรือถ้าจะไปกินผักคุณก็กินให้มันเท่าๆกันทุกวันไม่ใช่ว่าวันนี้กินเยอะวันนี้กินน้อยหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยมันจะไปยุ่งกับยาวันนี้ไม่กินเลยได้ไหมไม่ได้ครับคุณจะกินเท่าไรก็กินไปแต่ว่าขอให้กินเท่าเดิมเราจะได้ปรับอย่างเดียวคือยาไม่ใช่ปรับการกินของคุณนะครับอาแบบนี้นะเออ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเจาะเลือดบ่อยๆก็จะมียาอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่า NOAC นะครับ Novel Oral Anticoagulants นะครับ Novel ก็คือใหม่ Oral คือกิน Anticoagulant คือป้องกันการเกิดการแข็งตัวของเลือดขึ้นมานะครับพวกเนี้ยมีหลายตัวเช่น Apixaban Rivaroxaban Endoxaban อย่างนี้เป็นต้นนะครับไอ้พวกนี้ข้อดีคือมันไม่ต้องเจาะเลือดนะครับกินไปได้เรื่อยๆแต่ว่าปัญหาของมันมีอยู่ข้อหนึ่งเลยคือถ้าเกิดคุณเลือดออกมาเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่เช่นคุณมีอุบัติเหตุเลือดออกนะครับหรือคุณประสบอุบัติเหตุรถยนต์หรือต้องผ่าตัดใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มียาที่จะเอาไประงับฤทธิ์ของมันได้อย่างทันท่วงทีนะครับยาเอาจริงๆมีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้หาง่ายนะมันไม่ได้หาง่ายแล้วไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลนะครับWarfarin เนี่ยเรามียาต้านฤทธิ์ของมันนะครับคือเราอาจจะให้วิตามินเคเข้าไปเยอะๆก็ได้หรือให้
ผลิตภัณฑ์ของเลือดอันหนึ่งเราเรียกว่า FFP Fresh Frozen Plasma อะไรอย่างงี้เข้าไปก็ได้นะครับหรืออย่างอื่นอะไรก็ได้สักอย่างเราสามารถแก้ฤทธิ์ของมันได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณกินกลุ่ม NOAC เนี่ยมันมันหายาต้านยากนะยากมากนะครับมันมีกลุ่มยาต้านอันหนึ่งชื่อว่า Andexanet นะครับแต่ว่ามันมีเฉพาะในห้องผ่าตัดใหญ่ๆบางโรงพยาบาลเท่านั้นแล้วมันต้องให้ไว้ตลอดไม่ใช่ให้แล้วหยุดนะครับให้ในเส้นเลือดให้ไปตลอดในขณะที่กำลังให้เนี่ยมันจะแก้ฤทธิ์แต่ถ้าเกิดคุณหยุดให้ปุ๊บมันก็กลับมาเหมือนเดิมครับดังนั้นพวกนี้ต้องให้เป็นระยะเวลานานจนกว่ายาอย่างอื่นจะหมดฤทธิ์นะตัวเนี้ยแพงหายากไม่ได้มีทุกที่ถ้าเกิดคุณจะกินกลุ่ม NOAC คุณต้องระวังเรื่องนี้ถ้ามีเลือดออกมาก็มันก็ไม่มีวิธีแก้อะไรเท่าไรนะครับ มีอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Dabigatran นะครับตัวนี้ก็เป็นกลุ่มคล้ายๆ NOAC เหมือนกันกลุ่มนี้ก็กินได้แต่ว่าก็เหมือนกันครับยาต้านพิษของมันหายากนะครับหายากไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลแต่ยาต้านพิษของไอ้ตัว Dabigatran เนี่ยเป็นแบบฉีดแล้วไม่ต้องดริปเข้าไปในเส้นเลือดอันนี้ผมขอพูดเป็นทางการแพทย์นิดหนึ่งแล้วกันไหนๆเราก็คุยกันทางนี้เราเชื่อว่าคนฟังเราเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดพอสมควรดังนั้นเนี่ยเราให้ความรู้ที่ลึกกว่าประชาชนทั่วไปได้นะครับ ยาต้านฤทธิ์ของ Dabigatran เราชื่อว่า Idarucizumab งงเนาะช่างมันเถอะ Idarucizumab นะครับก็เป็นตัวที่เราให้ได้นะครับจริงๆความรู้พวกนี้ผมเอาไว้คุยเล่นกับนิสิตแพทย์ซึ่งบางคนก็ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรนะแต่ว่าคุยเล่นให้ฟังแล้วกันนะดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นริ่มเลือดที่อุดตันในหลอดเลือดดำปัจจัยเสี่ยงของคุณก็คือคุณมีน้ำไม่เพียงพอในร่างกายคุณมีโอกาสในการแข็งตัวของเลือดมากขึ้นเช่นคุณมีโรคทางพันธุกรรมบางชนิดนะครับคุณเป็นมะเร็ง นะหรือคุณไปกินยาคุมแล้วก็สูบบุหรี่ร่วมกันพวกนี้ยิ่งแล้วใหญ่นะครับและคุณมีการอักเสบของหลอดเลือดจากเหตุผลต่างๆนานาเวลาที่คุณเป็นขึ้นมาขึ้นอยู่คุณเป็นมากเป็นน้อยถ้าเป็นมากมากๆเลยบางทีอาจจะต้องเอาสายสวนเข้าไปแล้วไปดึงเอาริ่มเลือดออกมาแต่ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะฉีดยาสลายริ่มเลือดให้ถ้าเกิดว่าไม่ถึงขั้นต้องสลายริ่มเลือดเราก็จะให้ยาป้องกันไม่ให้ริ่มเลือดมันใหญ่ขึ้นเช่น Heparin หรือว่าอนุพันธ์ของมัน หลังจากที่คุณดีขึ้นแล้วกลับบ้านได้แล้วก็จะให้ยาที่ป้องกันไม่ให้เลือดแข็งตัวโดยแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือ Warfarin กลุ่มที่2คือ NOAC กลุ่ม Warfarin คุณต้องเจาะเลือดเป็นประจำนะครับแต่ข้อดีของมันคือเวลาที่คุณเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันมียาต้านฤทธิ์นะฮะกลุ่ม NOAC ไม่มียาต้านฤทธิ์แต่มันไม่ต้องเจาะเลือดกลุ่ม Warfarin เนี่ยขอลงลึกไปอีกนิดหนึ่งเพราะว่ามันยังเป็นยาที่ค่อนข้างสามัญในประเทศไทยแล้วก็คนใช้กันเยอะมากนะฮะระยะยาว ของคนใช้ Warfarin คุณอาจจะต้องระวังมวลกระดูกของคุณนิดหนึ่งบางคนจะมีกระดูกพรุนนะฮะแล้วทำยังไงป้องกันได้ออกกำลังกายครับคุณต้องออกกำลังกายแต่ออกกำลังกายในคนที่กินยา Warfarin อยู่ห้ามออกกำลังกายที่มันมีการกระทบกระแทกเด็ดขาดเช่นถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นไปเล่นอเมริกันฟุตบอลอยากจะไปต่อยมวยคุณอยากจะเป็นแชมป์มวยโอลิมปิกของโลกนะครับเล่นจิว-จิตsuนะครับหรือยูโดอะไรเงี้ยนะครับ คุณอย่าไปเล่นครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกระแทกโดนหัวแล้วมีเลือดออกในสมองนี่ก็เรื่องใหญ่ถูกไหมครับดังนั้นคนที่เป็น Warfarin แล้วอยากจะป้องกันไม่ให้กระดูกตัวเองพรุนออกกำลังกายคุณไปทำอย่างอื่นครับคุณจะไปวิ่งคุณจะไปทำอะไรก็ได้นะครับที่มันไม่ใช่เป็นการที่ไปชนไปชกกับคนอื่นเขานะครับอาแล้วก็แน่นอนการที่คุณคอยตรวจมวลกระดูกโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณอายุเยอะๆโดยเฉพาะถ้าผู้หญิงหมดประจำเดือนเนี่ยต้องตรวจมวลกระดูกถ้าผู้ชายเนี่ยยังไม่ค่อยต้องตรวจอะไรเท่าไรนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปตรวจโน่นอายุ50กว่าค่อยตรวจสักทีหนึ่งก็ได้หรือ60-70ก็ตรวจทีหนึ่งก็ได้นะครับแต่มันไม่ได้ต้องตรวจบ่อยขนาดนั้นนะครับแล้วก็แคลเซียมวิตามินดีนะถ้าระดับวิตามินดีของคุณต่ำคุณต้องกินเสริมเพราะไม่ฉะนั้นกระดูกก็ยิ่งพรุนนะครับถ้าเกิดว่าคุณกินแมกนีเซียมไม่พอคุณอาจจะต้องกินเสริมไม่งั้นจะมีปัญหานะครับนี่กรณีของ Warfarin นะครับงั้นตอนนี้หลักๆใหญ่ๆคุณก็รู้ไปแล้วว่า ริ่มเลือดที่เกิดในหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำมันต่างกันยังไงอะไรคือปัจจัยเสี่ยงของแต่ละอันแล้ววิธีในการรักษาและป้องกันทำยังไงบ้างตอนนี้คุณรู้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคำถามว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วเดี๋ยวผมอาจจะพูดพวกโรคที่มันเจอได้น้อยหน่อยแล้วกันแต่ว่ามันมีความสำคัญเพราะว่ามันก็มีคนเป็นอยู่ดีไอ้ที่บอกว่าเจอได้น้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยเสียทีเดียวนะเพราะว่าในทางโรงพยาบาลเราก็เจอกันเรื่อยๆนะครับอืม ส่อหน้าดำกำใดใครก่อกำนั้นย่อมสนองก็เนาะคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า
เหตุผลเพราะอะไรแต่ผมบอกไว้อย่างหนึ่งผมยังมีความเชื่อลึกๆอยู่นะครับว่าหมอทุกคนเนี่ยไม่มีคนไหนที่ต้องการให้คนไข้แย่ไม่มีนะอย่างศาสตราจารย์คนนั้นหรือจะเป็นนายแพทย์ทางด้านจิตเวชคนหนึ่งที่ออกมาพูดนะครับหรือจะเป็นคนไหนก็แล้วแต่ผมมองว่าเขาไม่มีเจตนาจะให้คนแย่นะครับแต่มันอาจจะมีเจตนาบางอย่างที่ซ่อนเร้นอย่างอื่นอยู่นะครับอย่างแรกก็คือเขาอาจจะเข้าใจผิดเกิดอคติแล้วทำให้เขาหลงทางพอหลงทางเสร็จปุ๊บมันไปแล้วกลู่ไม่กลับเลยครับเนี่ยน่าจะเป็นกรณีนี้มากที่สุดนะกรณีที่2ก็คือมันมีผลประโยชน์อะไรสักอย่างอยู่นะครับอาจจะเป็นผลประโยชน์ทางตรงหรือทางอ้อมก็ได้ถ้าทางตรงแน่นอนเวลาที่เรามาพูดอะไรที่มันคัดค้านกับสังคมเนี่ยมันได้แสงคนก็มาหาเรามากขึ้นเราก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะอันนี้ผลประโยชน์ทางตรงเลยถูกไหมครับอย่างอื่นก็คือถ้าเราทำผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างอยู่ก็อาจจะมีคนมาซื้อกับเราหรือถ้าเราไม่ทำโดยตรงแต่ว่าเราเป็นคนที่ไปสนิทกับอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งอีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่เขาทำเรื่องสมุนไพรอะไรสักอย่างอยู่เรื่องขายคอร์สเรื่องขายอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาเป็นคนทำและเขารู้จักเราเราสัมภาษณ์เราคุยกับเขาบ่อยๆคนก็อาจจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ของคนคนนั้นซึ่งคุณอาจจะได้ประโยชน์ทีหลังก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นไปได้นะนี่เป็นผลประโยชน์แบบที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่ายกเว้นว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจมันจริงๆก็จะรู้ว่ามันมีได้ถูกไหมครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นหมายความว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทำงานวิจัยอะไรสักอย่างอยู่นะเช่นถ้าเกิดคุณทำงานวิจัยเรื่องของกระท่อมเรื่องของยาเสพติดเรื่องของกัญชาแล้วบอกว่าเฮ้ยเอามันใช้ทางการแพทย์ได้นะครับแล้วคุณอาจจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ก็ได้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องลองดูอืม Factor 5 Leiden งูสวัสด์ทำไมขึ้นตามปมประสาทเพราะว่าไวรัสงูสวัสด์เนี่ยมันอยู่ตามปมประสาทครับแค่นั้นเลยนะงูสวัสด์เนี่ยมันเป็นไวรัสชนิดเดียวกับสุกใสก็ไวรัสตัวเดียวกันแต่พอเป็นสุกใสปุ๊บมันก็จะเข้าไปอยู่ในปมประสาทแล้วมันอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตไม่มีทางให้มันหายไม่มีทางผมบอกไว้ก่อนนะไม่มีทางแล้วเมื่อไหร่ที่ร่างกายของคุณอ่อนแอมันก็จะออกมาแล้วมันก็จะออกมาตามเส้นประสาทเหล่านั้นนะครับมีวิธีป้องกันครับ คือรักษาภูมิต้านทานให้แข็งแรงเสมอออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้สมดุลแล้วก็อย่าไปเครียดนะถ้ามีโรคอะไรก็อย่าไปต้องไปจัดการให้มันหมดนะครับถ้าสูบบุหรี่ดื่มเหล้าใช้ยาเสพติดแน่นอนต้องเลิกเพราะว่าของพวกนั้นทำลายภูมิต้านทานของเราถูกไหมครับและถ้าเราอายุเยอะขึ้นก็แนะนำไปฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัสดนะครับที่เมืองไทยมีแล้วชื่อ Shingrix นะครับ2เข็มนะฉีดเข็มหนึ่งแล้วก็เว้นไปสักประมาณ2เดือนแล้วไปฉีดอีกเข็มหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ที่เมืองไทยมีเรียบร้อยแล้วก็แนะนำว่าไปฉีดถามว่าฉีดแล้วมันได้อะไรขึ้นมาข้อแรกมันป้องกันการกลับเป็นซ้ำนะครับได้ถึงประมาณสัก97-98%เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการปวดเจ็บปวดเรื้อรังจากการที่เป็นงูสวัสด์เพราะว่าถ้าเป็นงูสวัสด์ในคนที่อายุเยอะๆนะครับหายแล้วมันยังมีอาการปวดได้บางทีเป็นปีอะแล้วก็ไม่มีอะไรที่ทำให้มันดีขึ้นเลยปวดแสบปวดร้อนเจ็บตลอดเวลาแล้วไม่ดีขึ้นคุณคิดว่าจะทรมานขนาดไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเนี้ยคุณไปฉีดวัคซีนจัดการไว้ดีกว่านะครับแล้วเนื่องจากมันมีความเกี่ยวข้องกับตัวเชื้อสุกใสก็มีสิ่งที่คุณต้องทราบอย่างหนึ่งคือวัคซีนสุกใสกับวัคซีนงูสวัสด์ไม่ใช่วัคซีนตัวเดียวกันถึงแม้ว่าจะเป็นเชื้อตัวเดียวกันก็ตามนะครับไม่ใช่วัคซีนตัวเดียวกันถ้าเกิดคุณไม่เคยเป็นสุกใสมาก่อนคุณไปฉีดวัคซีนป้องกันสุกใสคุณจะไม่เป็นทั้งสุกใสและคุณก็ไม่เป็นงูสวัสด์ครับ แต่ถ้าเกิดคุณเคยเป็นสุขใสมาแล้วคุณมีโอกาสเป็นงูสวัสด์ได้ทุกเมื่ออันเนี้ยต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัสด์โดยเฉพาะถ้าอายุเยอะนะครับถ้าอายุน้อยแล้วอยากจะฉีดได้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาเลยถ้าเกิดคนไหนที่มันมีการกำเริบของงูสวัสด์บ่อยๆนะครับอันเนี้ยคุณอาจจะต้องกินยาบางตัวเพื่อกดมันไว้นะครับแล้วก็งูสวัสด์มักจะสับสนกับเริม มันไม่ใช่เชื้อเดียวกันเริ่มกับงูสวัสด์คนละเชื้อทั้งๆที่หน้าตามันอาจจะคล้ายๆกันก็คือมันเป็นตุ่มใสๆขึ้นมาแล้วก็อาจจะแตกแล้วก็เจ็บอาจจะมีหนองได้นะครับไม่ใช่เชื้อกลุ่มเดียวกันครับเชื้องูสวัสด์ขึ้นตามเส้นประสาทแต่เชื้อเริมเนี่ยมันมีที่ปากข้างนอกหรือว่าข้างในก็ได้นะครับแล้วก็อวัยวะเพศนะถ้ามันเป็นรุนแรงมันก็เข้าไปในร่างกายเข้าเลือดเข้าสมองได้เหมือนกันนะฮะการรักษา2ตัวเนี้ย
เหมือนกันใช้ยากลุ่มเดียวกันในการรักษาเริมและงูสวัสด์ยาเดียวกันเลยแต่งูสวัสด์มีวัคซีนป้องกันเริมไม่มีวัคซีนป้องกันนะครับฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัสด์เริมคุณก็ยังขึ้นได้เหมือนเดิมอยู่ดีเข้าใจนะครับอืมเดี๋ยวลองดู คิดว่าริ่มเลือดในหลอดเลือดแดงอันตรายกว่าไม่เสมอไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดริ่มเลือดในหลอดเลือดดำแล้วไปอุดตันที่ปอดคุณก็เสียชีวิตได้เลยนะครับนะแล้วหลายๆคนที่แบบอยู่ๆวูบไปเลยเนี่ยบางทีเราไปเจอริ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดดำในปอดนั่นแหละนะครับเป็นคนออกกำลังกายหนักมาก5-6ปีหลังไม่ออกกำลังกายเลยช่วง7ช่วง7-8นาทีขึ้นไปช่วงนี้รู้สึกเมื่อยขามากๆวิ่งไม่ไหวแล้วยังขอให้วิ่งเนื่องจากชีพจรยังประมาณ120-240ลองไปทำอย่างอื่นดูสิครับถ้าคุณวิ่งไม่ไหวคุณก็ไปถีบจักรยานถ้าถีบจักรยานไม่ไหวก็ไปว่ายน้ำถ้าว่ายน้ำไม่ไหวคุณก็ไปพายเรือมันมีตั้งหลายวิธีที่จะใช้ออกกำลังกายนะไม่จำเป็นจะต้องวิ่งอย่างเดียวก็ได้นะครับ สนใจโรคปอดกับการผูกไตปอดสอนได้หรือเปล่ายังไม่น่าจะได้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดคุณสนใจจริงๆคุณต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยนะครับคุณต้องเข้าใจโรคปอดหลายๆโรคก่อนแล้วก็ต้องเข้าใจโรคการทำงานของปอดผมเคยทำคลิปไปเรื่องเกี่ยวข้องกับanatomy ของทางเดินหายใจนะครับหรือคำศัพท์ทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการหายใจคุณไปฟังคลิปนั้นให้เข้าใจก่อนเลยเพราะนั่นคือพื้นฐานที่สุดแล้วนะครับผมพูดไปตั้งนานแล้วนะน่าจะ2ปี3ปีแล้วมั้งครับ ลองไปฟังคลิปนั้นถ้าเข้าใจเสร็จปุ๊บแล้วค่อยไปดูเรื่องอย่างอื่นนะแล้วก็โรคปอดหลายๆโรคผมก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามันเป็นยังไงเรื่องของการปลูกถ่ายปอดก็เคยเล่าไปแล้วเหมือนกันเป็นการเล่าสำหรับคนทั่วไปแล้วก็มีคลิปที่เอาไว้สอนแพทย์โดยเฉพาะอยู่ในยูทูบผมนี่แหละนะครับผมสอนเรื่องของการปลูกถ่ายปอดถ้าเกิดคุณสนใจจริงๆแล้วมีความเข้าใจระดับแพทย์แล้วนะครับ คุณสามารถไปฟังคลิปนั้นได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปไปฟังคลิปนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างลึกหน่อยนะครับคุณจี๊ดบอกว่าหัวใจเต้นเป็น160ครั้งเราดูแล้วเจอว่าเป็น atrial fibrillation ให้ยา Aspirix อันนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกันว่ายาอะไรแต่ Aspirin เนี่ยรู้จักนะครับกิน1เดือนควรรักษาตามที่หมอสงสัยหรือเปล่ามันก็ควรจะทำตามที่หมอเขาบอกเนาะถ้าเกิดว่า atrial fibrillation เป็นก็ต้องไปหาเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นนะครับ บางคนก็มีโรคหัวใจทำให้มันเป็น บางคนก็มีโรคหลอดเลือดหัวใจทำให้มันเป็น บางคนก็เพราะว่ามีโรคไทรอยด์เป็นพิษทำให้เป็น หรือบางคนนอนไม่พอมีการหยุดหายใจในขณะหลับมันก็เป็นนะครับถ้าหาทุกทางแล้วตรวจทุกโรคแล้วมันไม่มีอะไรเป็นสักอย่างเลยอันเนี้ยเราจะเรียกว่า lone AF นะครับหรือ AF ที่มันเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่มีเหตุผลอะไรนะก็พวกเนี้ยขึ้นอยู่กับอาการมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าอาการมันเยอะเราก็จะให้ยาที่มันทำให้การเต้นของหัวใจเรามันอยู่ในสภาวะปกติได้มากขึ้นเรามียาเยอะแยะไปหมดขึ้นอยู่ว่าคุณเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะต้องให้ยาป้องกันการเกิดริ่มเลือดนะครับซึ่งจะให้แล้วได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์เนี่ยจะมีการตรวจอันหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าเป็นการคำนวณคะแนนชื่อว่า CHA2DS2 score นะครับ CHADVASC นะครับลองไปหาในกูเกิลก็ได้แล้วก็มันจะมีให้เราใส่พารามิเตอร์ต่างๆเข้าไปแล้วมันก็คำนวณออกมานะครับถ้าได้คะแนนสูงๆก็แปลว่าโอกาสการเกิดริ่มเลือดในร่างกายของคุณมันสูงตามไปด้วยนะครับอย่างเงี้ยก็จำเป็นจะต้องกินยาป้องกันการเกิดริ่มเลือดแต่ถ้ามันต่ำเช่นได้0ได้1อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องกินอะไรเลยนะครับแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจำเป็นจะต้องกิน Aspirin หรือเปล่าเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ Aspirin เนี่ยเรารู้ว่ามันไม่ได้ผลในการป้องกันการเกิดริ่มเลือดในคนที่เป็น atrial fibrillation แล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมอเขาให้กินเพราะว่าเหตุผลอื่นหรือเปล่าต้องลองไปถามเขาดูนะครับอืมคนที่ผ่าตัดต้องการ NOAC ต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างต้องหยุด NOAC ก่อนเลยครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับชนิดของมันว่าต้องหยุดนานแค่ไหนอย่าง Apixaban เนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณมีค่าการทำงานของไตปกตินะคุณต้องหยุด48ชั่วโมงแต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องไตเนี่ยอาจจะต้อง72ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะครับแล้วระหว่างที่คุณหยุดยาตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าโอกาสในการเกิดริ่มเลือดของคุณมันสูงแค่ไหนถ้ามันต่ำคุณก็หยุดไปเลยไม่ต้องทำอะไร
แล้วพอทำฟันเสร็จหรือผ่าตัดเสร็จก็ไปกินนะครับกินหมายความว่าต้องไม่มีเลือดออกแล้วนะคือเลือดหายออกแล้วเลือดทุกอย่างหยุดแล้วหมอโอเคแล้วโอเคกินต่อได้นะแต่ถ้าเลือดยังออกอยู่อันนี้ก็กินไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่มีโอกาสการเกิดริ่มเลือดในร่างกายอุดตันสูงเช่นคุณเพิ่งจะมีอุดมาไม่นานเนี่ยเมื่อเดือน2เดือนนี้เองนะครับความเสี่ยงยังสูงอยู่เลยพวกนี้เนี่ยในขณะที่คุณหยุดยาพวกนี้เนี่ยคุณต้องเอามานอนโรงพยาบาล นะครับเพราะว่าคุณจะให้ Heparin เข้าไปทางเส้นเลือดนะ Heparin เนี่ยเข้าไปทางเส้นเลือดตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ช่วงเวลานั้นเนี่ยมีการเกิดริ่มเลือดขึ้นมาและ6ชั่วโมงก่อนที่คุณจะทำการผ่าตัดคุณจะหยุด Heparin ทำแบบเนี้ยมันเป็นการทำให้ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดริ่มเลือดน่ะมันสั้นที่สุดนะครับน้อยที่สุดคือเหลือแค่6ชั่วโมงแล้วคุณก็ผ่าตัดอะไรของคุณไปหลังที่คุณหายคุณก็ค่อยมาให้เขากินยาทีหลังนี่คือวิธีในการดูแลผมก็ทำแบบนี้ถ้าคนไหนความเสี่ยงสูงแล้วผมต้องตัดชิ้นเนื้อปอดมาตรวจจริงๆเนี่ยผมก็เอามานอนโรงพยาบาลหยุดยาให้ Heparin นะครับแล้วก็ถึงเวลาปุ๊บ6ชั่วโมงก่อนทำการผ่าตัดก็หยุดแล้วก็ไปผ่านะครับแค่นั้นเอง เวลาเราให้ Heparin นี่เราดูการทำงานของอะไรบ้างนะครับเวลาที่เราเจาะเลือดเราจะเจาะทุกประมาณ4-6ชั่วโมงนะครับเราก็จะเจาะดูค่า PTT นะครับอ่าหรือ APTT เราเรียกว่า Activate Partial Trombin Time นะฮะตัวนี้เราอยากจะให้มันอยู่ที่ค่าประมาณสัก60-80ในช่วงนี้นะครับโดยประมาณนะเราก็ทำตามนั้นแค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไรนะครับ Statin ทำให้ HDL สูงขึ้นหรือเปล่าไม่ครับ HDL เนี่ยมันจะไม่เพิ่มขึ้นแต่ถ้ามัน45เพิ่มเป็น112นี่ผมว่ามันเพิ่มเยอะเกินไปไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับยาตัวนี้แล้วนะครับอายุ45ออกกำลังกายทุกวันไปตรวจเลือดเจอว่าเกล็ดเลือด609,000ค่าอื่นๆก็ปกติเจออันนี้ CL CALR อันนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับมีคำแนะนำหรือเปล่าไม่ต้องทำอะไรครับปกติเกล็ดเลือดเนี่ยมันสูงแบบเนี้ยอันนี้ถือว่าไม่สูงมาก ถ้ามันสูงประมาณขนาดเนี้ยมีอยู่2อย่างที่ผมคิดว่าต้องหาคือข้อแรกคุณเป็นโลหิตจางหรือเปล่าโลหิตจางบางคนอาจจะงงเฮ้ยเกี่ยวอะไรกับเกล็ดเลือดสูงมันเกี่ยวครับโลหิตจางโดยเฉพาะถ้าขาดธาตุเหล็กเนี่ยจะเจอว่ามีเกล็ดเลือดมันสูงแบบนี้ได้อันที่2คือมีการอักเสบอะไรสักอย่างในร่างกายอะไรก็ได้เลยนะครับสามารถทำให้เกล็ดเลือดสูงแบบนี้ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เกล็ดเลือดของคุณสูงเกิน1,000,000อันนั้นแหละที่ต้องไปหาโรคพิเศษนะครับ ถ้ามันยังไม่ถึง1,000,000เราไม่สนใจมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเราไม่ต้องให้ยาอะไรด้วยนะครับบางคนบอกว่ากลัวเดี๋ยวมันเป็นเกล็ดเลือดมันเยอะๆแล้วไปอุดอะไรสักที่หนึ่งหรือเปล่าถ้าเกิดคุณยังต่ำกว่า1,000,000เนี่ยคุณไม่ต้องกินอะไรมันไม่ได้ทำให้เกิดการอุดตันไม่ต้องไปกิน Aspirin หรืออะไรหรอกนะครับคำถามก็คือแล้วตรวจไปเรื่อยๆถ้ามัน1,000,000แล้วทำไง1,000,000เนี่ยเราต้องไปดูโรคหนึ่งชื่อว่า Essential Thrombocytosis นะครับหรือ ET ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะมันเป็นชื่อโรค ET นะพวกนี้ก็จะมีการกลายพันธุ์ของยีนบางตัวได้นะครับแล้วถ้าเจอก็ต้องไปจัดการกับการรักษาพวกนั้นนะก็จะมียาพิเศษนะเช่น Hydroxyurea หรืออะไรพวกเนี้ยกินไปก็ได้ในกรณีแบบนั้นแต่โดยทั่วไปก็รอให้ถึงล้านก่อนแล้วค่อยมาว่ากันนะถ้ามันยังแค่600,000อันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับไปดูการอักเสบในร่างกายก่อนอืม อนาคตจะมีการพัฒนาทานยาสเตียรอยด์ที่มีผลข้างเคียงน้อยกว่าหรือเปล่ายังไม่มีครับสเตียรอยด์ยังเป็นยาต้านภูมิต้านทานที่ออกฤทธิ์ได้เร็วที่สุดอยู่ในปัจจุบันนี้ตัวอื่นก็มีแต่มันยังไม่สู้สเตียรอยด์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารักษาเนี่ยเราจะให้สเตียรอยด์ก่อนเลยอาจจะให้คู่กับตัวอื่นเสร็จปุ๊บเราก็จะค่อยๆลดสเตียรอยด์ในขณะที่เราเก็บยาตัวอื่นที่มันมีผลข้างเคียงน้อยกว่าไว้นะครับอืม ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก่อนเข้าฤดูฝนดีหรือเปล่าก็ดีครับแคลเซียมในหลอดเลือดกับพังผืดในปอดไม่มีทางหายเหมือนเป็นแผลเป็นใช่ไหมครับใช่ครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับว่าล้างหลอดเลือดนะครับหรือทำให้หลอดเลือดมันกลับมาปกติอันเนี้ยโดนหลอกแน่นอนนะครับคุณอาจจะเสียตังค์ฟรีนะขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมานะครับ
แล้วก็คุณมดด้วยนะครับที่สนับสนุนมาแนะนำผลไม้น้ำตาลต่ำแอปเปิลชมพู่ครับต่ำแงแต่ไม่ใช่ไปกินน้ำของแอปเปิลนะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งกินแอปเปิลเข้าไปทั้งลูกเนี่ยแอปเปิลชมพู่ฝรั่งใช้ได้มังแก้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะมันมีแต่ของที่ผมชอบทั้งนั้นเลยเนาะแต่ว่าอยู่อเมริกามันก็มีแต่แอปเปิลชมพู่นี่ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่ฝรั่งนี่ก็จะมีแต่ฝรั่งของแบบเม็กซิโกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ฝรั่งไทยอะไม่ผมก็ไม่ค่อยชอบกินนะเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็มังแก้วนี่ไม่มีเลยไม่เคยเห็นเลยที่อเมริกาดังนั้นกลับไทยผมก็จะกินมังแก้วมันมีคนถามผมว่ามันจืดๆจะอร่อยได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันคือผมกินมังแก้วผมก็ไม่จิ้มแบบน้ำตาลพริกนะก็กินเข้าไปเฉยๆอย่างนั้นแหละนะครับกินได้หลายๆลูกเลยด้วยแปลกดี อายุ22เป็น pneumothorax acute pulmonary embolism ในเวลาเดียวกันโชคดีที่ไปหาหมอได้ทันภายใน1ปีตรวจพบว่าเป็น APS ทั้งหมดที่เป็นมารักษาให้หายขาดได้หรือเปล่า Antiphospholipid syndrome เนี่ยจะไม่หายขาดนะครับบอกไว้ก่อนอันนี้มีหลายโรคที่น่าสนใจก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละอันมันคืออะไรบ้างสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร pneumothorax เนี่ยคือการที่มีลมรั่วออกมาจากตัวปอดทำให้มันไปอยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอดแล้วพอมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะไปดันทำให้ปอดเราแฟบไปแฟบก็หายใจไม่ได้ถ้าดันมากกว่านั้นก็หัวใจล้มเหลวทำงานไม่ได้นะครับเหมือนอย่างที่ผมเคยมาวิเคราะห์เคสของน้องวินเทอร์น้องหนาวอะนะฮะที่แกมีปอดแตกไปจากโรค endometriosis นะฮะก็อีกโรคหนึ่งนะครับ แล้วอันนี้ไม่พอไปเจอ acute pulmonary embolism คือมีเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจไปสู่ปอดซึ่งมันเป็นเลือดดำนะเกิดการอุดตันจากริ่มเลือดนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกคือการเกิดริ่มเลือดในเส้นเลือดดำเกิดได้จาก3สาเหตุคือหลอดเลือดอักเสบอันที่2ต้องมีคนคิดไม่ทันผมแน่เลยหลอดเลือดอักเสบอันที่2คือมีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติอันที่3ปริมาณน้ำในเลือดมันน้อยลงทำให้มันไหลช้าลงมีแค่3อย่างนี้แล้วบังเอิญของคุณอาทิตย์เนี่ยเป็น APS Antiphospholipid Syndrome ซึ่งทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดผิดปกตินะครับ Antiphospholipid Syndrome คืออะไรมันคือการที่เรามีแอนติบอดีผิดปกติไปต่อต้านฟอสโฟลิปิดฟอสโฟลิปิดคืออะไรฟอสโฟก็คือฟอสฟอรัสลิปิดคือไขมันฟอสโฟลิปิดคือไขมันที่มีหมู่ฟอสเฟตแปะอยู่ใกล้ๆมันมักจะอยู่ตรงผนังเซลล์นะครับการที่มีแอนติบอดีไปยุ่งอะไรพวกนี้กับมันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดที่มันมากกว่าปกติได้นะครับแต่ว่าถ้าในทางการแพทย์แล้วเราไปเจาะเลือดมาถ้าคนที่ไม่ใช่หมอก็จะงงยังไง คือเจาะเลือดออกมาแล้วเนี่ยค่าการแข็งตัวของเลือดมันจะยาวกว่าปกติมันเหมือนกับว่าเฮ้ยค่าการแข็งตัวของเลือดยาวมันก็น่าจะเลือดออกสิมันไม่น่าจะเป็นริ่มเลือดเปล่าครับในกรณีเนี้ยมันเป็นริ่มเลือดนะเหตุผลที่มันเป็นแบบนั้นนะอันนี้อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งแต่ผมจะอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจแต่ถ้าเป็นหมอใครไม่เข้าใจเนี่ยประหลาดแล้วหมอเข้าใจทั้งนั้นแหละนะครับคือในหลอดทดลองที่เราเจาะเลือดออกมาแล้วไปตรวจเนี่ยมันมีปริมาณของฟอสโฟลิปิดน้อย ถ้ามันเจอแอนติบอดีไปเกาะใช่ไหมฟอสโฟลิปิดตรงเนี้ยมันจะหายไปหมดนะตามทันนะแล้วพอมันหายไปหมดเนี่ยมันทำให้การแข็งตัวของเลือดที่มันจำเป็นต้องใช้เนี่ยมีไม่เพียงพอเวลาเราไปเจาะมันก็จะออกมายาวๆแต่ในร่างกายของเราเนี่ยมีฟอสโฟลิปิดแบบเต็มไปหมดอะมีแบบอยากใช้เท่าไรใช้ไปเลยอะนะครับดังนั้นเนี่ยพวกนี้คือในร่างกายเราอะมันจะเป็นผลตรงข้ามคือมันเกิดริ่มเลือดแต่ในหลอดทดลองซึ่งมีฟอสโฟลิปิดจำกัดเนี่ยมันจะได้ผลตรงกันข้ามเหมือนกับมันน่าจะเลือดออกแต่ว่ามันเลือดไม่ออกมันกลายเป็นเลือดแข็งแทนนะครับในร่างกายของคนเราเนี่ยถ้าเรามีแอนติบอดีตราบใดที่เรายังมีแอนติบอดีตัวนี้อยู่นะมันก็จะไม่หายยกเว้นคุณไปเจอเลยว่าเหตุผลที่คุณเกิด Antiphospholipid เนี่ยคืออะไรถ้าคุณเจอนะแล้วคุณรักษาต้นเหตุมันหายบางทีหายเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่เจอเออ พอไม่เจอพวกนี้ก็อาจจะต้องกินยาป้องกันการเกิดริ่มเลือดไปตลอดนี่แหละนะครับตรงนี้คุณต้องลองไปถามคุณหมอโรคเลือดที่ตรวจเจอว่าเป็น Antiphospholipid ว่าของคุณเนี่ยมันเป็นกรณีไหนบ้างนะครับเราจะได้กินยาได้ถูกแล้ว Antiphospholipid syndrome เนี่ยเป็นหนึ่งในโรคที่ทำให้เกิดริ่มเลือดทั้งในหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำพร้อมกันนะครับอาอันนี้ต้องเข้าใจไว้นิดหนึ่งนะ Antiphospholipid บางทีเขาไปตรวจ
มีการตรวจยืนยันเพราะมันต้องตรวจห่างกันประมาณ2-3เดือนว่าเอ๊ะมันมีผลผิดปกติไหมนะครับมีหลายๆอย่างที่เราต้องตรวจก็ต้องลองไปหาดูนะครับโรคอื่นที่ทำให้มีหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำมันอุดตันได้พร้อมกันก็1ก็ยกตัวอย่างเช่น Behçet disease เมื่อตะกี้ที่เราพูดไปหรือเป็นโรค hyperhomocysteine หรือ homocystinemia นะครับอันนี้แหละอันเนี้ยแหละที่ผมอยากจะเล่าทำไมเพราะมันมีคนพูดเรื่องอาหารเสริม เออเราก็อาจจะไปฟังมาแต่ฟังแบบครึ่งๆกลางๆเราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่นะเอางี้ Homocystinemia เนี่ยนะครับมันเป็นโรคหนึ่งที่เป็นโรคพันธุกรรมนะครับแล้วลักษณะของคนที่เป็น Hyperhomocystinemia เนี่ยมันจะสูงๆผอมๆนะครับเลนส์ตาจะหลุดได้นะครับแล้วก็มือไม้ยาวๆเหมือนคนเป็นโรคมาแฟนเป๊ะเลยนะแต่นี่จะเป็นอีกโรคหนึ่ง แล้วคนพวกเนี้ยวิธีในการแก้ไขของมันต้องกิน Folic Acid เข้าไปนะบางคนเนี่ยจะไปทราบว่ามันมีความเกี่ยวข้องระหว่าง Homocysteine Folic Acid วิตามิน B12 นะครับแล้วก็เอนไซม์ที่มีอยู่ระหว่างกลางก็จะแบบว่าเอ๊ะไปกินเอนไซม์พวกนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดริ่มเลือดไม่เกิดประโยชน์ครับมันจะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อคุณเป็นโรคนี้เท่านั้นถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคนี้คุณกินเข้าไปไม่ได้อะไรขึ้นมานะแต่คนพวกนี้เขาจะบอกว่ากิน แล้วเราจะได้หลอดเลือดสะอาดไม่เป็นอะไรป้องกันได้ทุกอย่างนะครับไม่เป็นสโตรกไม่เป็นหลอดเลือดหัวใจอุดตันไม่เป็นโรคริ่มเลือดคือไม่จริงทั้งนั้นเลยครับกินเข้าไปไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะเหมือนคนอิ่มอยู่แล้วคุณกินข้าวเข้าไปอีกอะมันไม่ได้อะไรขึ้นมาคุณไม่ได้ทำให้คุณอิ่มมากขึ้นไม่ทำให้คุณไม่หิวในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะอิ่มมากขึ้นเนาะเรากินข้าวแล้วกินเข้าไปอีกเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับอืมลองดูมีคนบอกว่าใช้รถไฟฟ้าแล้วมีผลต่อสุขภาพ เมื่อเวลาสตาร์ตรถขึ้นไฟฟ้าจะเข้าสู่ร่างกายมีผลต่อร่างกายหัวใจทำให้อ่อนเพลียไม่ทราบว่าเป็นเรื่องโกหกครับมันเป็นไปไม่ได้นะเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเอ่อบางแก้วมีขายอยู่ตลาดก็อืมที่อเมริกานี่ผมยังไม่เคยอ๋อเนี่ยน่าจะหมายว่ามันแก้วไม่ใช่ไม่บางแก้วนะบางแก้วชื่อหมาใช่ไหมครับหมาบางแก้วแต่มันแก้วตลาดเม็กซิกันผมยังไม่เคยเจอเลยยังไม่เคยไปซื้อมันแก้วที่อเมริกาไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างนะครับ น้อง Rami Baby Monster เป็นปอดรั่วคือปอดรั่วเนี่ยมันเจอกันเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวนี้บางคนผอมๆสูงๆก็จะเป็นได้นะครับ Plavix และ Enoxaban มาละลายริ่มเลือดใช้แทนกันไม่ได้ครับคนละอย่างกันเลยนะเอางี้ขอแบ่งกันเหมือนเดิมนั่นแหละหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงปัญหาที่เกิดการอุดตันเป็นจากเกล็ดเลือดหลอดเลือดดำเป็นจากโปรตีนบางอย่างทำให้เกิดริ่มเลือดนะฮะริ่มเลือด2ระบบนี้ไม่เหมือนกันในหลอดเลือดแดงมักจะเป็นริ่มเลือดที่เรียกว่า White clot ในหลอดเลือดดำเรียกว่า Red clot มักจะเป็นแบบนี้แต่ไม่เสมอไปนะครับดังนั้นถ้าในหลอดเลือดแดงมันเกิดจากเกล็ดเลือดคุณต้องกินยาที่มันไปต้านเกล็ดเลือดยาต้านเกล็ดเลือดเช่นแอสไพรินที่คุณรู้จักดีแต่อีกตัวหนึ่งก็คือไอ้นี่แหละครับ Plavix หรือชื่อจริงมันคือ Clopidogrel นะครับอืม Plavix Clopidogrel แล้วก็จะมีตัวอื่นเช่น Prasugrel อย่างเงี้ยนะครับเป็นยาที่ต้านเกล็ดเลือดนะการทำงานของมันไป anti P2Y12 อะไรเงี้ยเหมือนชื่อไม่ต้องพูดแล้วกันเดี๋ยวลงลึกแล้วงงเข้าไปใหญ่เอาเป็นว่ามีแอสไพรินนะครับแล้วก็กลุ่มกลุ่มต้านเกล็ดเลือดตัวอื่นนะฮะแต่ Edoxaban ตัวเนี้ยมันเป็นยาที่ไปต้านริ่มเลือดชนิดที่เป็น Red clot ในหลอดเลือดดำมันใช้แทนกันไม่ได้นะครับเพราะว่าออกฤทธิ์กันคนละแบบกันเลยคนละอย่างกันเลยนะครับดังนั้นใช้แทนกันไม่ได้ครับแต่บางกรณีอาจจะต้องกินร่วมกันขึ้นอยู่กับคุณหมอเขาสงสัยโรคอะไรนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องไปคุยกับคุณหมอแล้วว่าเอ๊ะเราสงสัยอะไรนะครับ CAL mutation อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับต้องไปถามคุณหมอที่เขาตรวจแล้วล่ะครับว่ามันคืออะไรนะใส่ตัวกรองริ่มเลือดเมื่อไหร่ต้องใส่เจ็บหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือเปล่าตัวกรองริ่มเลือดอันนี้น่าจะเป็นที่เรียกว่า inferior vena cava filter หรือ IVC filter นะครับเพราะว่าคนที่เกิดริ่มเลือดในหลอดเลือดดำเนี่ยมันมักจะเกิดที่ขาก่อนเหตุผลก็คือว่าเวลาคนเราเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันขาเรามันจะเป็นส่วนที่อยู่ต่ำที่สุดดังนั้นเลือดมันจะเดินลำบากเพราะเลือดดำในขามันต้องกลับมาที่หัวใจถูกไหมครับ
แต่ถ้ามันต้องทำงานต้านแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยคือเลือดมันต้องไหลย้อนแรงโน้มถ่วงมันก็เลยไหลได้ยากกว่านะครับทำให้เกิดริ่มเลือดได้ง่ายขึ้นดังนั้นเวลามันเกิดในขาสิ่งที่เรากลัวก็คือว่าถ้าเกิดในขาแล้วบังเอิญมันหลุดลอดลอยขึ้นไปแล้วเข้าไปสู่ปอดเนี่ยมันก็จะอุดตันเส้นเลือดดำในปอดได้ทันทีนะฮะเราก็จะมีไอเดียอย่างหนึ่งคือถ้าเราทำตะแกรงอันหนึ่งไปอุดไว้ที่หลอดเลือดดำนะครับ ให้ไอ้ริ่มเลือดใหญ่ๆเนี่ยมันผ่านเข้าไปไม่ได้แต่เลือดธรรมดายังผ่านไปได้เนี่ยก็น่าจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดริ่มเลือดไปอุดที่ปอดถูกไหมครับอาอย่างไรก็ตามเราไม่ได้ใส่ในทุกกรณีเราจะใส่ในคนที่ไม่สามารถให้ยาไปต้านริ่มเลือดได้นะครับใครที่ให้ยาต้านริ่มเลือดไม่ได้บ้างเช่นคนที่กำลังเลือดออกอยู่คนที่ต้องได้รับการผ่าตัดใหญ่ตอนนี้เพราะว่าไอ้คนพวกเนี้ยถ้าเราไปให้ยาละลายริ่มเลือดยาต้านริ่มเลือดนะมันก็จะเลือดออกไม่หยุดถูกไหมครับ แต่ในขณะนั้นเนี่ยริ่มเลือดมันก็ยังอยู่ถ้ายังอยู่แล้วยังเลือดออกมันก็มีโอกาสอยู่ดีที่แบบว่าเฮ้ยนี่ก็เลือดออกไอ้นี่ก็ริ่มเลือดแต่มันไม่ได้การันตีว่าริ่มเลือดจะไม่ไปอุดตันในปอดดังนั้นวิธีในคนที่แบบเลือดออกมากๆอยู่ตอนนี้หรือมีโอกาสเลือดออกเยอะหรือต้องผ่าตัดใหญ่เนี่ยเราจะใส่ตะแกรงไปกันไม่ให้ริ่มเลือดมันขึ้นไปที่ปอดนะครับตรงนี้เราจะเรียกว่า IVC filter หรือ inferior vena cava filter วิธีการใส่เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เราจะมีสายส่วนหนึ่งเข้าไปตรงคอตรงนี้นะเส้นเลือดดำที่คอเป็นเส้นใหญ่ๆเราเจาะเข้าไปปุ๊บเราก็จะวิ่งไปตรงเนี่ยตรงเส้นเลือดดำใหญ่ที่มันมาจากขามารวมกันเป็นเส้นใหญ่ๆเราจะเรียกว่า inferior vena cava ตรงนี้พอเราเจอเส้นเลือดดำตรงนั้นเราก็จะใส่สายแล้วก็ปล่อยไอ้ฟิลเตอร์ตัวนี้เข้าไปหรือตะแกรงเข้าไปแปะไว้ตรงนั้นนะแค่นี้เองนะไม่เจ็บนะครับ แล้วในช่วงนั้นเราก็ไม่ต้องให้ยาละลายริ่มเลือดอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ให้เพราะมันจะมีเลือดออกอะไรอย่างงี้แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เลือดมันไม่ออกแล้วเราไม่ต้องผ่าตัดใหญ่เราไม่มีโอกาสที่จะเลือดออกแล้วคุณต้องกินยาละลายริ่มเลือดนะครับเพราะว่าไอ้ตะแกรงตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวทำให้เกิดริ่มเลือดได้ด้วยตัวมันเองเหมือนกันแล้วถ้าตะแกรงอยู่อย่างงี้ใช่ไหมครับหัวใจกับปอดคุณอยู่ด้านบนนะมันป้องกันไม่ให้ริ่มเลือดจากข้างล่างวิ่งเข้ามาชนตรงนี้ใช่ไหมครับ วิ่งเข้ามาชนปุ๊บมันจะไม่ไม่ปล่อยให้มันเข้าไปหลุดลอยไปถึงหัวใจและปอดแต่ด้านบนของมันล่ะเนื่องจากมันเป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายมันก่อให้เกิดการอักเสบได้มันก็จะเกิดริ่มเลือดมาเกาะอยู่ด้านบนของมันก็ได้แล้วสุดท้ายมันก็จะสามารถลอยไปที่ปอดได้อยู่ดีดังนั้นคนพวกเนี้ยสุดท้ายก็ต้องกินยาละลายริ่มเลือดอีกนะครับและพอผ่านไปสักระยะหนึ่งให้เราแน่ใจว่าเรากินยาละลายริ่มเลือดได้โดยที่เราไม่มีปัญหาแล้วโอเคกินไปแล้วไม่มีเลือดออกไม่มีอะไรทั้งสิ้น เขาก็จะไปเอาไอ้ฟิลเตอร์ตัวเนี้ยออกจากร่างกายของเราถามว่าทิ้งไว้ข้างในได้ไหมไม่แนะนำถามว่าทำไมมันเกิดริ่มเลือดได้อันที่2มันแตกได้แตกแล้วมันไปไหนอะมันเป็นโลหะมันก็จิ้มโน่นจิ้มนี่ไปหมดเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวนี้เราต้องไปถอดออกนะครับอันนี้ก็คือเป็นการที่เราจัดการกับไอ้ตัวฟิลเตอร์ว่าเราใส่เมื่อไรใส่ยังไงนะครับแต่ผมใส่ไม่เป็นนะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาใส่นะผมใส่ไม่เป็นผมได้แต่ขอให้เขาใส่ให้นะครับ ริ่มเลือดป้องกันยังไงบ้างอันนี้ต้องย้อนไปฟังในตอนแรกเลยครับคือวิดีโอคลิปที่เป็นไลฟ์ของผมเนี่ยผมจะบันทึกไว้เสมอนะครับถ้าใครมาฟังไม่ทันก็สามารถย้อนไปฟังตอนต้นได้ว่าเราสรุปอะไรไว้ให้นะครับสูงอายุมีเส้นเลือดขอดที่ขามองเห็นได้จะมีโอกาสเป็นเส้นเลือดที่มันไปอุดเป็นริ่มเลือดไปอุดตันที่ปอดและหัวใจไหมกินยาเช้าไขมันอะไรพวกเนี้ยมีมีโอกาสนะครับดังนั้นคุณต้องเดินไปเดินมาอย่าให้อยู่นิ่งกินน้ำให้เพียงพอด้วยนะครับ แคลเซียมสกอร์720อายุ63 BMI 24 LDL 170อันนี้สูงนะอ่าออกจ็อกกิงมาร่วม10ปีแนะนแนะนำแบบเนี้ยคุณต้องเอา LDL ลงมาก่อนนะครับอย่างที่บอกแคลเซียมไม่หายไปไหนนะครับไปตรวจคราวหน้ามันจะเท่าเดิมหรือไม่มันก็สูงขึ้นมันจะไม่มีแบบ720แล้วคราวหน้ามันเหลือ400มันเป็นไปไม่ได้นะครับแบบเนี้ยคุณต้องเอา LDL ให้มันต่ำๆแล้วสักจะเหลือสักประมาณ100อันเนี้ยจะโอเค แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณมีโรคอื่นอยู่หรือเปล่า เช่นเบาหวานความดันอะไรไขมันที่มันไม่ใช่ตรงเนี้ยที่ตรวจก็ต้องไปควบคุมให้ดีนะครับขอบคุณคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะครับมีอะไรอีกดีแต่จริงๆวันนี้ผมคิดว่าถ้าใครฟังผมตั้งแต่ต้นเนี่ยจะรู้เลยว่าริ่มเลือดมันคืออะไรยังไงกันแน่นะครับ
มันก็มีอีกหลายอย่างที่อาจจะไม่ได้อยู่ในนี้คือมันจะเจอในเคสแปลกๆได้เหมือนกันนะอันนั้นก็เป็นคนละอย่างกัน DVT ปวดที่น่องมากปวดมา1 เดือนหายปวดแต่กลับเป็นก้อนแข็งแทน1 เดือนจะเจาะเลือดดูดออกได้หรือเปล่ามักจะไม่ได้ครับแต่ต้องไปปรึกษาคุณหมอเขาก่อนว่าเขาสงสัยว่าเป็นโรคอะไรอ่า อยากให้พูดเรื่องของซามเรื่องของซามผมทำไปหลายรอบแล้วนะทำไปตั้ง2 ปีที่แล้วแล้วก็เร็วๆนี้ก็ทำมาอีกรอบหนึ่งแล้วผมพูดถึงซามตัวที่ผมถ้าเกิดคุณอยากจะไปกินมันจริงๆอะผมมีไม่กี่ตัวที่ผมแนะนำแล้วก็อธิบายไปแล้วด้วยว่าแต่ละตัวต้องโดสประมาณเท่าไรผลข้างเคียงคืออะไรถ้าคุณรับได้คุณก็จัดการตัวเองแล้วกันนะครับลองย้อนไปหาคลิปนั้นดูนะแล้วลองฟังดู มันแน่นอนว่าซามมีเยอะแยะไปหมดแล้วผมก็ไม่ได้พูดมันทุกตัวผมจะพูดเฉพาะตัวที่ผมบอกว่ามันน่าจะได้ผลแล้วก็ผลข้างเคียงมันยังพอรับได้อยู่ถ้าเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับกระเทียมสดพริกขี้หนูสดมีผลดีไม่ดีต่อหลอดเลือดหรือเปล่ามันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นหรอกครับของพวกเนี้ยมันใช้ในการป้องกันหมายความว่าคุณต้องไม่เป็นอะไรแล้วคุณกินมันกินพวกนี้เข้าไปโอเคดีแต่ถ้าเกิดคุณเป็นไปแล้วเช่นหลอดเลือดคุณมี อะไรไปอุดตันมีไขมันเยอะแยะไปหมดแล้วแล้วร่างกายของคุณไขมันสูงแล้วคุณคิดว่าคุณไม่อยากกินยาหมอแต่คุณจะมากินไอ้กระเทียมพวกเนี้ยกับพริกขี้หนูสดเพื่อหวังว่าไอ้ตัวไขมันของคุณมันจะลดลงมาผมบอกเลยครับว่าไม่ได้ผลเออนะครับลูกชายอายุ20เพิ่งเป็นงูสวัสด์ต้องไปฉีดวัคซีนไหมคะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหรอกครับส่วนใหญ่มันจำเป็นจริงๆคืออายุเยอะนะครับจะแบบ65อะไรเงี้ยคือควรจะไปฉีดแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะฉีดก็ได้ไม่มีปัญหาปัญหาคือมีข้อเดียวเลยครับมันแพง ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไรนะแต่คนที่ไปฉีดๆมาบอกว่าเฮ้ยไอ้วัคซีนนี่มันแพงแล้วก็มันไม่ได้อยู่ในอะไรที่แบบครอบคลุมด้วยประกันน่ะครับดังนั้นถ้าเราจะไปฉีดตอนนี้ก็แพงหน่อยวัณโรคกินยาหายสามารถกลับมาได้อีกหรือเปล่าได้อีกถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เป็นวัณโรคคุณติดมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับอืมมีวิธีป้องกันการเกิด pulmonary embolism ตอนนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือสังเกตได้หรือเปล่าว่าส่วนใหญ่เวลา Death Case Conference มักเป็นสงสัยว่าเป็นต้องทำยังไง มีครับ เพราะว่าปกติถ้าอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเราไม่ได้ให้คนไข้เคลื่อนไหวเนี่ยเราจะต้องให้ VTE prophylaxis หรือ Venous Thromboembolism prophylaxis หมายความว่าเราจะให้มี2ตัว1 Heparin ฉีดหน้าท้องไม่ฉะนั้นก็ Enoxaparin ฉีดหน้าท้องครับทุกวันมีข้อยกเว้นอย่างเดียวคือคนไข้เดินไปเดินมาได้ปกติแล้วต้องเดินด้วยนะเพราะว่าเวลาคนที่เราป่วยเนี่ยข้อแรกมันมักจะเพลียถูกไหมมันเพลียมันไม่อยากลุกไปไหนแล้วก็อยากจะนอนทั้งวันนะครับ แล้วในช่วงที่เราป่วยเนี่ยร่างกายเรามีการอักเสบเมื่อกี้ผมบอกว่าการอักเสบเกี่ยวข้องกับริ่มเลือดใช่ไหมครับเกี่ยวดังนั้นแปลว่าถ้าเราไม่สบายมีการอักเสบโอกาสเกิดริ่มเลือดสูงขึ้นอาจจะมีโรคบางโรคที่ทำให้คุณริ่มเลือดสูงขึ้นมากกว่าปกติเช่นคุณเป็นโควิดอันเนี้ยมากกว่าปกติแน่นอนแล้วนะอันที่2คุณป่วยคุณยังไงนอนเฉยๆดังนั้นคนเหล่านี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดริ่มเลือดมากขึ้นก็เลยต้องให้ยาป้องกันการเกิดริ่มเลือดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเดินไปเดินมาได้ในโรงพยาบาลคุณเข้ามาอาจจะเข้ามาผ่าตัดเล็กไม่เป็นไรเดินไปเดินมาโอเคอย่างงี้คุณจะไม่ฉีดก็ไม่มีใครว่านะครับแต่ถ้าเกิดคุณแบบทำไม่ได้แบบนั้นน่ะแล้วคุณไม่ยอมฉีดก็ต้องไปเสี่ยงเอาแล้วกันว่าคุณจะเกิดโรคริ่มเลือดอุดตันหรือเปล่านะครับอันนี้บอกไม่ได้นะมันบอกไม่ได้เลยนะว่าใครจะเกิดใครจะไม่เกิดมันมีเขาเรียกอะไรเป็นสกอร์อันหนึ่ง ที่ใช้ในการประเมินว่าคุณจะมีโอกาสเกิดหรือไม่เกิดแต่ต่อให้มันบอกว่าคุณมีโอกาสเกิดเท่านี้เปอร์เซ็นต์คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยหรือจะเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะเช่นสมมุติผมบอกว่าโอกาสในการเกิดริ่มเลือดของคุณอยู่ที่10%คุณอาจจะเป็น1ใน10%ที่คุณเกิดริ่มเลือดก็ได้หรือคุณอาจจะเป็น90%ที่คุณไม่เกิดริ่มเลือดก็ได้เช่นกันไม่มีใครบอกได้ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มไหนถูกไหมครับอาสกอร์ตรงนี้ถ้าใครสนใจเรียกว่าลองไปหาอันหนึ่งเรียกว่า Purdue Score นะครับ มหาวิทยาลัย Purdue นี่แหละคือถ้าใครมาอเมริกาจะรู้จักมหาวิทยาลัย Purdue นะมหาวิทยาลัยดังเหมือนกันลองไปดู Purdue Score นะครับอืมคนเราควรกินน้ำตาลไม่เกินวันละกี่กรัมถ้าไม่อยากเป็นเบาหวานผมว่าคุณไม่ควรจะกิน refined sugar เลยสักอย่างเดียวนะครับคือน้ำตาลน่ะไม่ควรจะใส่เพิ่มลงไปในอะไรเลยถ้าถามผมนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย
มีโอกาสเกิดเบาหวานไม่เท่ากันอยู่แล้วถ้าเกิดคนไหนที่มีพันธุกรรมเป็นเบาหวานบ่อยๆเป็นเบาหวานในครอบครัวเยอะๆหรือบังเอิญในครอบครัวไม่มีแต่บังเอิญมันดันเกิดพันธุกรรมผิดปกติในร่างกายของคุณเองเนี่ยคุณก็จะไวต่อน้ำตาลพวกนี้มากคุณก็จะมีโอกาสเกิดน้ำตาลที่มันสูงเมื่อเทียบกับคนที่เขาไม่มีความเสี่ยงตรงนี้แต่ปัญหาคือบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าคนไหนที่มีความเสี่ยงเออนะเราก็อาจจะมีปัญหาได้นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นผมก็จะไม่ได้ไปกินพวกนั้นเยอะเท่าไรถ้าจะกินก็นานๆทีก็ได้นะครับอืมตรงนี้ที่เหลือก็น่าจะโอเคอยู่ T-Bonin Forte อันนี้ผมไม่รู้จักเลยว่ามันคือยาอะไรครับคุณต้องไปหาชื่อเต็มๆของมันมาให้ผมดูหน่อยนะว่ามันคือยาอะไรแต่จะบอกว่ายาที่มันทำให้เสียงในหูหายไปอะยังไม่มีนะครับถ้ามันจะหายมันมักจะหายของมันเองนั่นแหละ LDL 155ก็เริ่มสูงแล้วแต่คือชายปกติออกกำลังกายกินอาหารคลีน Thomas 40กินแล้วลดลงเหลือ50 150นิดเดียวเศร้าจังความดันปกติก็รักษาต่อเนื่องกับหมอเนาะสงสัยอะไรก็ถามเขาไปตรงๆเลยนะครับแพทย์ทันตแพทย์จะต้องจับฉลากใช้ทุนแล้วมีอะไรแนะนำรุ่นน้องไหมไม่มีครับออกไปลุยเอาเลยดีกว่าหมอเนี่ยจะเป็นหมอที่แท้จริงได้จะโตเป็นผู้ใหญ่ได้ก็คือต้องออกไปเจอปัญหาได้ด้วยตัวเอง เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ยังมีคนคอยคุ้มครองเราอยู่นะครับคอยให้คำปรึกษามันจะยังไม่ใช่เป็นหมอที่แท้จริงนะครับแล้วหมอเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิชาที่คนเรียนแล้วโตเป็นผู้ใหญ่ช้าที่สุดเมื่อเทียบกับวิชาอื่นๆนะคุณลองดูก็ได้ถ้าคุณเรียนบัญชีเรียนเศรษฐศาสตร์เรียนอักษรเรียนนิเทศพอคุณอยู่ปี4เนี่ยคุณจะเป็นพี่ใหญ่แล้วพร้อมที่จะออกไปเผชิญโลกภายนอกอย่างเต็มที่แล้ว แต่หมอเนี่ยเรียนมา6ปีตอนปี6เนี่ยยังรู้สึกว่ายังเด็กน้อยอยู่เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรไอ้นั่นก็ยังไม่มั่นใจนี่ก็ยังไม่รู้จะทำยังไงนะครับถามไปก็บางทีก็หน้าเอ๋อตอบไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับจบออกมาก็เหมือนจะเป็นเด็กๆนะครับจะยังไม่ค่อยมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรหลายๆอย่างดังนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสดีเลยที่หมอจะไปใช้ทุนแล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นผู้ใหญ่เสีย อะไรที่มันเป็นความรู้ที่เราไม่รู้เราก็ต้องมาหาเอาเพราะว่าตอนเนี้ยจะไม่มีใครมาป้อนความรู้ให้น้องอีกแล้วจะมีแต่แบบตัวเองนี่แหละที่ต้องหาความรู้เพื่อตัวเองเพื่อพัฒนาให้เราสามารถดูแลคนไข้ได้นะครับอะไรที่เราไม่เคยได้ทำมันก็อาจจะได้ทำอะไรที่เราไม่มั่นใจคุณก็อาจจะต้องมีความเด็ดขาดในความไม่มั่นใจต้องจัดการกับมันให้ได้อะคือบางทีเราเจอโรคอะไรที่เราแบบทำยังไงเนี่ยเราไม่รู้ทำยังไงไอ้นี่เป็นไรไม่รู้ถามรุ่นพี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีอาจารย์ที่แบบเก่งๆมาคอยดูแล้วไอ้คำถามที่แต่ก่อนไม่เคยมีอะคราวเนี้ยจะผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเฮ้ยนี่ทำยังไงอันนั้นยังไงดีอันนี้เราจะทำยังไงนี่ต้องผ่าตัดยังไงอันนี้คนไข้กำลังจะแย่เฮ้ยแล้วเราต้องทำยังไงดีอันนี้แหละได้ไปเจอของจริงเลยนะครับนั้นก็ต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้แล้วก็ที่สำคัญอย่าเอาใจลงไปเล่นกับอะไรเด็ดขาดถ้าเกิดคุณเจอคนไข้ที่เขาอาจจะกำลังเศร้าเสียใจหรือโมโหโกโสอะไรก็แล้วแต่อย่าเอาใจเราลงไปเล่นเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถทำงานต่อได้อันนี้บอกเลยนะครับเราต้องทำหน้านิ่งๆเป็นโพรเฟสชันนัลหน้าแบบปีศาจอะคือเขาพูดอะไรมาเราพูดแบบตรงๆอธิบายคนไข้เข้าใจแค่นั้นเองแล้วอย่าไปเอาความสงสารเอาความรู้สึกเศร้าไปกับเขารู้สึกโกรธไปกับเขาอย่าไปมีความรู้สึกแบบนั้นเพราะไม่ฉะนั้นบอกเลยเดี๋ยวมันจะเครียดบางคนเป็นซึมเศร้าไปเองด้วยซ้ำไปนะถ้ามีความรู้สึกแบบนี้แล้วมันแก้ไขไม่ได้ เจอจิตแพทย์ครับช่วยได้รีบเจอดีกว่ารอให้มันเป็นเยอะแล้วค่อยไปเจอเพราะว่ามันจะลำบากนะครับคนที่ทานหวานจนติดรสหวานก็จะบอกว่าไม่ค่อยหวานเลยนั่นแหละประมาณนั้นแหละนะครับเหมือนคนกินอาหารเค็มกินไปแล้วไม่เห็นจะเค็มเลยแต่ไปดูโอ้โฮปลาร้ามันไม่เค็มได้ไงเนี่ยใช่ไหมครับอืม เคยเจอคนเมนต์ใน TikTok ผู้หญิงเป็นริ่มเลือดอุดตันจากยาคุมเยอะมากกินมา5ปีตอนนี้หยุดกินเพราะว่ากลัวก็นั่นแหละครับแต่ว่ามันก็มียาคุมชนิดที่มันไม่ทำให้เกิดริ่มเลือดเหมือนกันเราจะเรียกว่า Progestin only pill นะครับคือในยาคุมเนี่ยมักจะมีฮอร์โมน2ตัวกลุ่มแรกคือเอสโตรเจนกลุ่มที่2คือ Progesterone นะครับไอ้2ตัวเนี้ยมันอาจจะมีชื่อแตกต่างกันไปตามสูตรโครงสร้างของยาแต่ละชนิด นะครับเช่น Estrogen บางทีเราจะชื่อแบบ Norethindrone Acetate อะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่
ถ้ามีเอสโตรเจนอยู่ด้วยแล้วล่ะก็มันอาจจะทำให้เกิดริ่มเลือดได้ง่ายแต่ถ้าเป็นโปรเจสเตอโรนอย่างเดียวนะครับเกิดริ่มเลือดได้ยากถ้าเกิดคนไหนที่มีโอกาสเกิดริ่มเลือดได้ง่ายเราจะให้กิน Progestin only pill นะครับอืม ได้ข้อมูลว่าถ้าฉี่มีฟองแสดงว่าโปรตีนรั่วไปฟังคลิปเรื่องฉี่มีฟองเลยครับผมทำไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อธิบายไว้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะต้องกังวลว่าฟองอันเนี้ยมันเป็นโปรตีนรั่วนะครับแล้วเมื่อไหร่ถึงจะถือว่าฟองมันมากเกินไปเพราะทุกคนฉี่ลงไปในส้วมมันมีฟองหมดทุกคนแหละครับแต่มันจะมีฟองแบบหนึ่งอะที่บอกว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยอันนี้คือเยอะไปแล้วนะง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณมีกะละมังใบหนึ่งแล้วคุณใส่ผงซักฟอกแล้วคุณไปตีมันแล้วฟองมันขึ้นมาแบบนั้นน่ะฟองเยอะๆแล้วมันไม่หายไปไหนไอ้อย่างเงี้ยคุณไปตรวจเลย แต่ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องการไปตรวจนะครับไปฟังรายละเอียดในคลิปที่ผมทำไปแล้วแล้วกันนะครับอายุ28มีริ่มเลือดอุดตันที่ปอด2ข้างผ่าตัดเปิดทรวงอกมาได้6เดือนแต่มีภาวะหัวใจโตด้วยต้องใช้ยาขับปัสสาวะมีวิธีการดูแลแบบไหนบ้างแบบที่ทำอยู่เนี่ยถูกต้องแล้วครับที่เหลือก็ต้องไปดูซิว่าหัวใจข้างขวามันกลับมาทำงานได้ตามปกติหรือยังโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าหัวใจข้างขวามันค่อยๆกลับมาทำงานได้เนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะหยุดยาขับปัสสาวะได้นะฮะ แต่ก็ต้องไปดูว่าเรามีโรคที่ทำให้เกิดความดันในปอดสูงหรือเปล่านะอันเนี้ยคือเป็นตัวอย่างหนึ่งเลยของการที่เกิดเหตุในหลอดเลือดดำนะแล้วมันไปอุดตันนะครับสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือเวลาเป็นขึ้นมาต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมเป็นเรากินยาคุมไหมเราสูบบุหรี่หรือเปล่านะครับหรือเราเจอ PM 2.5แบบมหาศาลเลยนะฮะหรือเรามีโรคต่อต้านภูมิต่อต้านตัวเองที่ทำให้เกิดเป็นภาวะนี้นะครับ มีโรคที่ทำให้การแข็งตัวของเลือดมันผิดปกตินะครับเช่นanti phospholipid syndrome เมื่อตะกี้ที่มีคนที่ถามคนหนึ่งเขาเป็นอยู่นะครับหรือเราขาดโปรตีนบางชนิดนะโปรตีน C โปรตีน S deficiency นะครับมีโปรตีน anti thrombin 3มีปัญหามี factor 5 Leiden มีGP 20210A ชื่อประหลาดๆพวกเนี้ยคุณหมอเขาจะต้องไปตรวจดูว่าคุณมีปัญหาพวกนี้หรือเปล่าเพราะถ้ามีคุณต้องแก้ไขนะครับจะได้ไม่เป็นอีกอืม ส่วนใหญ่จะไม่ได้ให้แบบ prophylaxis เพราะว่ามีโรคทางหัวใจปอดไขมันแล้วจะได้เป็นมาตรฐานสำหรับแพทย์ต้องให้ครับปกติผมก็ให้ทุกคนเลยด้วยคือมันจะมีบางกรณีจริงๆอะมันไม่ครับแต่ว่าถ้าไม่มีความจำดีอะคุณอาจจะรู้ว่าอ๋อไอ้คนนี้ไม่ต้องให้ไอ้คนนี้ต้องให้แต่คุณจะทำให้หมอทุกคนรู้ได้ไงว่าไอ้นี่ให้อันนี้ไม่ต้องให้มันไม่มีหมอคนไหนที่จำได้ทุกอย่างในโลกเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องแบบมีอยู่แค่2อย่างแรก มีโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ถ้าคนไข้มาแบบนี้โปรแกรมบอกว่าคุณไม่ต้องให้ก็ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีเตือนก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งคือให้มันทุกคนเลยยกเว้นถ้าคนไหนเลือดออกง่ายก็ไม่ให้คนไหนปฏิเสธก็รับความเสี่ยงกันไปคนไหนที่กำลังจะผ่าตัดใหญ่ไม่ให้แค่เนี้ยนะครับมันจะได้ง่ายๆหน่อยนะครับยิ่งเราทำให้มันเป็นเรื่องยากเท่าไรมันยิ่งแบบรักษาผิดกันเท่านั้นน่ะเหมือนตอนเนี้ยการรักษาไขมันโอ้โฮแบ่งกันแบบมหาศาลน่ะ LDL เท่านี้ อายุเกิน40น้อยกว่า40มีเบาหวานไม่มีเบาหวานโอ้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว goal ของมันเท่าไรคืออ่านแล้วงงมากเลยถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานด้านนั้นประจำนะไม่มีทางรู้บอกเลยไม่มีทางรู้นะครับดังนั้นเราจะทำการรักษาอะไรเนี่ยทำให้มันง่ายเสียนะครับแล้วมันจะได้ไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรเยอะนะครับอืมการเบิร์นเอาต์ไม่อยากทำอะไรเลยแต่ใกล้สอบเข้าแพทย์แล้วควรทำยังไงปลุกใจตัวเองดีสอบมันเมื่อไหร่ครับเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าให้ดีนะผมแนะนำอย่างหนึ่งนะถ้าทำได้นะคุณไปทะเลเสียถ้าเป็นผมจะไปทะเลแล้วเอาหนังสือไปด้วยแล้ววันแรกที่คุณไปเนี่ยยังไม่ต้องอ่านอะไรไปเที่ยวก่อนไปเดินเล่นชายหาดเอาเท้าไปเหยียบน้ำเหยียบชายหาดนะครับสูดลมหายใจลึกๆปล่อยให้ความคิดที่มันมีอยู่ในหัวเยอะๆเนี่ยหายไปกับเสียงคลื่นเสียงลมนะครับแค่นั้นเลยทำให้สบายๆนะครับอาจจะไปพายเรือคายักไปปีนเขาไปทำอะไรก็ได้นะ สักครึ่งวันให้จิตใจปลอดโปร่งไปวิ่งไปออกกำลังกายไปโยคะไปแล้วแต่ชอบว่าชอบทำอะไร Pilates อะไรเอาให้หมดเลยแล้วกลับมาอาบน้ำแล้วอ่านสุดยอดนะครับผมก็เคยเป็นผมเข้าใจนะครับว่ามันจะมีความกดดันว่ามันกำลังจะสอบแล้วอะแล้วการทำแบบนั้นมันเสียเวลามันไม่อยากจะเอาเวลาไปพักแต่คุณจะเดี๋ยวจะรู้เองว่า
การที่คุณเอาสมองคุณไปพักสักแป๊บเดียวแล้วกลับมาใหม่เนี่ยมันแบบโอ้โฮอ่านได้เร็วกว่าเดิมแบบหลายเท่าตัวมากมายนะครับแบบถ้าเกิดคุณทนอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมานอกจากอ่านช้าแล้วมันยังไม่จำอีกต่างหากเดี๋ยวจำแล้วก็ลืมนะครับอันนี้ประสบการณ์ตรงๆเลยนะผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเวลามันไม่พอเช่นคุณต้องสอบวันพรุ่งนี้แล้วอย่างงี้ผมคิดว่าคุณไปวิ่งก่อนนะไปวิ่งที่ไหนก็ได้ถ้าบอกว่าเฮ้ย PM 2.5เยอะอากาศร้อน42องศาวิ่งข้างนอกไม่ได้คุณอยู่ในห้องนี่แหละทำ squat เป็นไหมทำ squat อะทำไปจนกว่าจะเหนื่อยนะครับเมื่อยแล้วก็พักก่อนหายเหนื่อยเอาใหม่ทำอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมานะครับทำสักครึ่งชั่วโมงเพื่อเผาผลาญความเครียดให้มันไปทำอย่างอื่นเสียแล้วคุณค่อยอาบน้ำแล้วกินข้าวกลับมาอ่านใหม่นะครับ อันเนี้ยจะดีกว่าอืมเป็นเลือดข้นต้องไปถ่ายเลือดออกทุก2เดือนอันเนี้ยเป็นโรคที่เรียกว่า Hemochromatosis นะครับที่ผมเคยเล่าไปแล้วเหมือนกันนะตอนที่เริ่มกินตอนที่เริ่มเกินระดับมีอาการปวดตัวตลอดเวลาอยากทราบแนวทางการอยู่โรคพวกนี้ทาน Amitriptyline กับ Aspirin ทุกเช้าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับถ้าเลือดเกินเนี่ยเราก็ต้องถ่ายเลือดเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับนั่นเป็นวิธีการรักษาที่ถูกต้องเลยแล้วอย่าไปริอาจกินธาตุเหล็กเลยนะครับมันจะกินแล้วยิ่งกินยิ่งเป็นนะคนพวกเนี้ยห้ามทานนะ เราต้องไปถ่ายเลือดออกอันนี้ถูกต้องที่สุดเลยนะครับที่เหลือเหมือนคนทั่วไปออกกำลังกายนอนพักผ่อนเพียงพอนะครับไม่เครียดกินอาหารให้สมดุลกินน้ำให้พอแค่นั้นเลยนะครับมีแค่นี้แหละนะครับไม่ต้องทำให้ชีวิตมันยุ่งยากนะถ้าเรายิ่งทำให้มันยุ่งยากมันยิ่งเครียดยิ่งแก้ไม่ได้ใหญ่นะครับความดัน136/84อายุ65ถือว่าคุณควรกินยาความดันไหม ยังไม่ควรครับอายุขนาดนี้ผมว่าไม่ต้องกินแล้วล่ะครับถ้ามันสูงแค่นั้นนะแต่ถ้าวันอื่นสูงกว่านั้นอีกก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอายุ61กลัวเป็นต่อมลูกกังวลจะเป็นต่อมลูกหมากเพราะปัสสาวะขัดเข้าห้องน้ำบ่อยทานอาหารเสริม Lycopene Prostate Almond เมล็ดฟักทองมีคำแนะนำเพิ่มเติมหรือเปล่าคำแนะนำก็คืออาหารเสริมพวกนั้นถ้ากะว่าจะทำให้ต่อมลูกหมากมันเล็กลงเนี่ยก็คงจะต้องผิดหวังเพราะว่ามันไม่ช่วยอะไรเลยเกี่ยวข้องกับต่อมลูกหมากนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีอาการแบบนั้นเราก็ไปรักษาครับมันมียาที่มันได้ผลมากกว่าไอ้ของที่กินอยู่ตอนเนี้ยเยอะเลยนะครับต่อมลูกหมากโตมันมียาอะไรบ้างผมเคยเล่าเรื่องต่อมลูกหมากโตไปแล้วถ้าสนใจรายละเอียดก็ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับอืมอันนี้อะไรฟังรายการผมเข้าใจง่ายแล้วเอาไว้สอบอืก็ไม่แน่เสมอไปบางทีข้อสอบมันก็ยากกว่าที่ผมพูดเนาะ ชีวิตประจำวันชีพจร60-80ก็ดีแล้วนี่ครับเกิน100-110บางครั้งก็ไม่เห็นแปลกอะไรควรต้องทาน Aspirin 81ต่อไปอย่างที่เมื่อกี้ผมตอบไงครับว่าต้องไปถามคุณหมอว่าเขาให้กินเพราะอะไรนะครับถ้ากินเพราะว่า Atrial Fibrillation เดี๋ยวนี้เขาไม่กินกันแล้วนะแต่ถ้าเกิดกินเพราะเหตุผลอื่นซึ่งคุณไม่ได้แจ้งผมหรือว่าคุณอาจจะไม่ทราบว่าหมอเขาตัดสินใจเพราะว่าอะไรอันนี้ก็ตอบไปได้ดังนั้นเนี่ยต้องกลับไปถามหมอเขาครับผมยังไม่ให้คุณหยุดโดยที่ไม่ปรึกษาหมอนะครับ สุขภาพ52อายุ52น้ำตาลสะสม5.8ก็ปกติดี LDL ก็เริ่มสูงนะครับ HDL ก็โอเคไตรกลีเซอไรด์90อันนี้ไม่ได้ด่วนอะไรเลยดูปกติดีนะครับถ้าไม่มีโรคแล้วจะอยู่ได้ยังไงเพราะธรรมชาติคือโรคธรรมชาติอันนี้ก็งงๆไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับก็อยู่ได้ครับประมาณ2ปีที่ผ่านมาบริจาคเลือดไม่ได้เลยได้ยามากินอยู่ประมาณ2เดือนไปบริจาคเลือดฮีโมโกลบินยัง10ต้นๆไม่ถึง12ควรไปตรวจอะไรเพิ่มเติมไหมคะควรไปตรวจว่าทำไมมันถึงเลือดจางครับ อันเนี้ยผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับว่าทำไมคุณถึงเป็นเลือดจางมันต้องไปตรวจอีกหลายอย่างนะเช่นคุณมีการขาดธาตุเหล็กหรือเปล่าหรือว่าขาดวิตามินอย่างอื่นหรือคุณมีโรคทาลัสซีเมียหรือมีอะไรอย่างอื่นที่ผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าเลือดจางในแต่ละคนเหตุผลไม่เหมือนกันนะครับอืมโอเคอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเส้นเลือดแดงตีบที่ขาอันนี้ก็ต้องไปรักษาเนาะถ้ามันตีบมากก็ต้องใส่ stent เข้าไปในนั้นเพื่อให้มันไม่ตีบหรือบางทีก็ต้องผ่าตัดแก้ไข อืมโรคเกี่ยวกับมดลูกรังไข่เสี่ยงต่อเส้นเลือดอุดตันขึ้นกับโรคอะไรครับ
อืมโรคอะไรต้องบอกผมมาให้ละเอียดนะถ้าเราบอกมาละเอียดผมอาจจะพอบอกได้ว่ามันเกี่ยวไม่เกี่ยวนะแต่บางทีก็ถ้าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรก็มันไม่น่าบอกได้เนาะกำลังจะเลิกกินหวานก็ดีแล้วครับถ้าเราอยากกินหวานเรากินน้ำเข้าไปกินน้ำเข้าไปเยอะๆในตอนนั้นอาจจะช่วยได้นะครับแล้วก็เวลาทานอาหารเนี่ยทานให้อิ่มใช้เป็นพวกโปรตีนอย่าไปทานพวกน้ำตาลอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวยิ่งอยากอาหารอยากน้ำตาลใหญ่นะครับ ขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมานะครับการรักษาภาวะก่อนเบาหวานอย่างไรได้บ้างจะทราบได้อย่างไรถ้าหายเป็นปกติรักษาด้วยการคุมอาหารถูกไหมครับอะไรที่มันทำให้เกิดเบาหวานทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าก็ต้องหลีกเลี่ยงนะการออกกำลังกายทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทำก็คือพื้นฐานนอนพักผ่อนเพียงพอก็ต้องทำอยู่แล้วอันนี้คือวิธีในการรักษาง่ายๆเลยไม่เห็นมันมีอะไรที่ยุ่งยากเลยนะครับจะรู้ได้ยังไงว่าหายก็ไปตรวจซ้ำถูกไหมครับ ถ้าตรวจแล้วค่าน้ำตาลสะสมมันเข้าสู่ปกติคือต่ำกว่า 5.7คุณก็ไม่มีปัญหาแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรลำบากยากเย็นเลยนะครับสระผมแล้วเงยหน้ามาตาขวากระตุกเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นอะไรครับถ้าเรารำคาญหรือกังวลก็ไปพบหมอตาได้ครับอายุ50เป็นซึมเศร้า Bipolar กินยาเยอะมีโอกาสจะลดยาหรือไม่อันนี้ต้องถามคุณหมอที่รักษานะครับถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าคุณคุมอาการได้ดีแล้วคุณไม่เครียดอะไรเลยนะไม่เครียดไม่มีอารมณ์ขึ้นๆลงๆไม่มีซึมเศร้าเหลืออยู่แล้วสักนิดเดียวนะ หายหมดนะครับมองโลกในแง่ดีใครเขาเศร้าเราก็ยิ้มนะครับใครเขา bipolar เพี้ยนขึ้นมาเราไม่เพี้ยนอย่างเงี้ยก็ลดยาได้แต่ถ้าเกิดคุณยังมีอาการแบบเนี้ยขึ้นๆลงๆอยู่บ้างนะยังลดยาไม่ได้ครับเดี๋ยวลดแล้วมันเป็นอีกคนที่มีริ่มเลือดอุดตันเป็นสโตรกและกำลังอยู่ระหว่างการรักษาถ้าเขากินวิตามินอาหารเสริมอะไรอยู่ก่อนหน้านั้นต้องหยุดให้ได้หรือหมดเลยหรือเปล่าไม่จำเป็นครับอยากกินก็กินนะครับมะเร็งกระเพาะปัสสาวะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างบุหรี่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของการเกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็สารต่างๆที่คุณหายใจมันเข้าไปผมไม่รู้ว่า PM 2.5บางที่มีอะไรที่ทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะหรือเปล่านะอย่างเงี้ยมักจะเป็นหลักนะครับที่เหลืออาจจะไม่ทราบสาเหตุแล้วนะครับอืมเส้นเลือดแดงตีบที่ขาผ่าตัดไม่สำเร็จต้องทานยา Pretal Aspirin และ Simvastatin ตลอดชีวิตใช่ไหมครับใช่ครับ ยาเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวมันนะถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นจะต้องกินคุณกินไปเลยนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนไม่กลัวการกินอาหารเสริมตลอดชีวิตแต่พอเป็นยาปุ๊บกลัวทันทีเลยทั้งๆที่คุณรู้อะไรไหมครับว่าอาหารเสริมเนี่ยไม่ได้มีงานวิจัยอะไรรองรับเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่ากินแค่ไหนกินอย่างไรมันถึงจะไม่เกิดผลเสียแต่ยาเนี่ยมีคุณจะรู้ได้ว่ากินแล้วมันเป็นยังไงว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับอย่างเหมือนถ้าเกิดคุณไปซื้อรถสักคันหนึ่งอย่างเงี้ย คุณอยากจะรู้ไหมว่ารถมันวิ่งได้นานแค่ไหนนะครับเมื่อไหร่ต้องไปเติมน้ำมันกินน้ำมันแค่ไหนมันมีจุดเสียอะไรบ้างคนผู้ใช้ที่เขาใช้มาแล้วเนี่ยมันเจอปัญหาอะไรบ้างคุณอยากรู้ไหมอยากถูกเปล่านี่ก็เหมือนกันเวลาถ้าเกิดคุณจะกินยาตัวหนึ่งมันมีข้อดีข้อเสียลิสต์มาให้เสร็จสรรพเลยรู้ว่าต้องกินขนาดเท่าไรยังไงที่มันจะได้ผลกับอีกอย่างหนึ่งคืออาหารเสริมที่โฆษณาว่ามีแต่ข้อดีไม่รู้ว่าต้องกินเท่าไรกันแน่แล้วมันจะเกิดผลเสียอะไรเมื่อไหร่ยังไงไม่รู้ คุณจะเลือกอะไรล่ะถูกไหมครับถ้าคุณไม่เลือกอาหารเสริมเพราะว่าเขาโฆษณามาว่าเอ๊ะมันดีอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้คุณก็อาจจะเสียผลประโยชน์ได้นะครับมะเร็งมดลูกทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดอุดตันที่ขาได้หรือเปล่าได้ครับค่า Estradiol 664แก้ได้ยังไงแก้ไม่ได้ครับต้องไปปรึกษาคุณหมอทางด้านของสูตินรีเวชนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแต่โดยทั่วไปมันไม่ต้องแก้อะไรอยู่แล้วนะครับ HLA-B27 ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเกิดริ่มเลือดครับดังนั้นข้อมูลอันนี้ตรงเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับการเกิดริ่มเลือดแต่มันจะเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคหนึ่งคือ ankylosing spondylitis นะครับเป็นการอักเสบของกระดูกสันหลังแล้วก็กระดูกบริเวณอุ้งเชิงกรานอักเสบพวกนี้ก็จะมียาในการแก้ไขนะครับซึ่งยาแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่ว่าอาการเป็นมากเป็นน้อยนะครับดังนั้นเรื่องนี้ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่รักษาเพราะว่าแต่ละคนไม่สามารถใช้ยาตัวเดียวกันในการรักษาได้ครับวิ่งได้ผลจริงหรือเปล่าได้ผลในบางคนนะครับแต่ไม่ได้ทุกคน
นี่อะไรกระดูกลั่นง่ายมากอันนี้ไม่มีปัญหาครับไม่ต้องทำอะไรด้วยนะ B27 เกิดจากอะไรรักษาหายได้ไหมรักษาไม่หายครับมันเป็นความผิดปกติที่ระบบพันธุกรรมไม่มีทางหายไม่มีทางหายถ้าเป็นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอาการมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่คุณหมอที่เขาดูแลนะครับจุกที่คอเหมือนมีอะไรกั้นหายใจไม่เต็มที่เป็นอะไรตอบไม่ได้นะครับอันนี้เพราะว่าผมบอกแล้วถ้าเกิดคุณมีอาการแปลกๆคุณไม่แน่ใจว่าคืออะไรเนี่ยต้องไปหาหมอนะครับ เพราะว่าถ้าคุณถามผมว่ามันเป็นอะไรได้บ้าง1กรดไหลย้อนเป็นได้อันที่2คุณมีโรคหัวใจเป็นได้นะครับอันที่3คุณมีโรค panic ก็เป็นได้อันที่4คุณมีการกลืนอาหารผิดปกติหรือหลอดอาหารมันทำงานผิดปกติก็เป็นได้แต่คุณจะเป็นอันไหนตอบไม่ได้นะต้องไปตรวจดูนะครับแล้วตรวจก็ถามหมอให้เขาให้ชัดเจนเลยว่าคุณเป็นอะไรกันแน่นะครับเพราะบางคนหลายคนก็มาบอกว่าเอ๊ะเนี่ยหมอเขาตรวจแล้วก็ไม่เจออะไรหัวใจก็ปกติปอดก็ปกติกลับมาบ้านก็งง เป็นอะไรแล้วก็มาถามผมจะไปรู้ได้ไงคุณต้องถามคนที่เขาตรวจสิครับนะไทร้อนมากนะครับก็เป็นปกติเหงื่อเข้าตาจนแสบตาจะมีอันตรายหรือเปล่ามันก็แสบตามันก็ระคายเคืองก็ไม่ดีครับนะเราก็ต้องเช็ดอย่าให้มันเข้าตาอืมไวรัส B คนไทยเป็นมากเพราะไม่มีวัคซีนในสมัยก่อนมีวิธีดูแลตัวยังไงไม่ให้เกิดฮะไม่ให้เกิดอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับเขียนไม่ถูกต้อง แต่ดูแลตัวเองไม่ได้นะครับก็วิธีที่ดีที่สุดคือไปตรวจตามที่หมอเขาแนะนำถ้าเกิดคุณเป็นไวรัส B นะไปตรวจตามที่หมอเขาแนะนำแล้วรายละเอียดว่าหมอเขาตรวจเนี่ยเขาตรวจอะไรบ้างเมื่อไหร่ต้องรักษาเมื่อไหร่ต้องกินยาผมเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับว่าไวรัส B ทำยังไงดังนั้นคุณสนใจไปฟังคลิปนั้นครับมี2คลิปแรกของประชาชนคลิปที่2ลงลึกระดับแพทย์ที่เขาเรียนกันถ้าเกิดคุณอยากรู้ลึกเมื่อไหร่ต้องใช้ยาอะไรชื่อยาอะไรยังไง คุณก็ไปฟังคลิปของแพทย์นะถ้าเกิดคุณแบบขอทั่วๆไปได้ไหมหมอได้ครับมีคลิปทั่วไปเหมือนกันมีทั้ง2คลิปนะครับคนรู้จักขายซีเรียสจะมีกลุ่มปิดคล้ายลัทธิใช่ครับคนพวกเนี้ยเขาก็จะพยายามดึงเข้ากลุ่มปิดเพราะว่าแต่ละคนในกลุ่มปิดก็จะอวยกันเองทำให้คุณออกจากกลุ่มไม่ได้เลยนะบางคนกินแล้วคลื่นไส้อาเจียนบอกว่าโอ๊ยเนี่ยเขากำลังขับพิษอยู่นะก็เชื่อนะครับมันก็จะมีปัญหาตามมา แต่พวกนี้แจ้งอยได้เลยครับมันผิดกฎหมายนะครับเราไม่ควรกินอยู่แล้วนะครับขอบคุณคุณจิมนะครับที่สนับสนุนมานะครับไปเลี้ยงคุณ Pearl ถ้าเกิดคุณหมอเขาแนะนำให้คุณกินยาควรจะกินครับแต่ถ้าเกิดคุณหมอเขาแนะนำให้คุณกินยาแล้วคุณไม่อยากกินแล้วมาถามผมก็จะแนะนำว่าคุณควรจะทำตามที่หมอเขาแนะนำถูกแล้วครับและอย่างที่บอกว่ามีอะไรก็ต้องถามหมอให้เข้าใจนะครับถามหมอให้เข้าใจถ้าหมอเขาแนะนำแล้วคุณไม่เข้าใจคุณต้องถามซ้ำนะครับอย่าออกมาจากห้องด้วยความงุนงงถ้าหมอเขาจะจ่ายยาอะไรมาก็คุณคุยกับเขาให้เรียบร้อยเสียก่อนถ้าเกิดคุณแบบไม่อยากกินยาคุณก็บอกไปตรงๆไม่กินยาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นให้หมอเขาเล่าให้ฟังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็หลายคนก็ได้ยามาแล้วก็ไม่อยากกินอีกเนาะพอไม่กินเสร็จปุ๊บก็มีปัญหา แนะนำโรค TIA ไลฟ์อันก่อนหน้านี้ครับพูดเรื่องของ TIA ไปเรียบร้อยแล้วครับว่ามันคืออะไรให้ย้อนกลับไปฟังในอันนั้นดูนะครับออกกำลังกาย isometric อย่างเดียวโดยไม่ได้คาร์ดีโอจะสามารถช่วยป้องกันริ่มเลือดอุดตันได้ดีหรือเปล่ามันก็ไม่ต่างกันครับ2อันนี้อายุ13ชกมวยหาเงินเรียนโดนหมัดจนมีจำตอนชกไม่ได้เลยนะครับตรงมาอาเจียนปวดหัวไปหลายวันแต่ไม่ได้รักษาผ่านมา20ปีตอนนี้ไม่ปวดแต่อาการจะกลับมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาการจะกลับมาหรือเปล่านะครับบางคนก็กลับมาบางคนก็ไม่กลับมา แต่มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือโรคหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่มีการกระทบกระเทือนของสมองเยอะๆเช่นชกมวยโดนต่อยหัวอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีความจำที่มันผิดปกติไปได้แล้วไอ้พวกเนี้ยมันแก้ไม่ได้เป็นแล้วเป็นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยที่คุณทำได้ตอนเนี้ยคือถ้ามีอาการผิดปกติก็ไปตรวจเสียถ้าไม่มีอาการผิดปกติก็ทำเหมือนที่ผมแนะนำทุกคนออกกำลังกายทุกวันนะครับ พักผ่อนให้เพียงพออย่าไปเครียดกินอาหารให้สมดุลแค่นี้เลย
ถ้าถึงเวลาที่จะต้องตรวจร่างกายก็ไปตรวจนะครับเราอย่าไปทำให้มันยากไม่ต้องเป็นต้องไปหาอะไรมาเสริมมากินอะไรนะแค่เราทำพื้นฐานให้แน่นๆเสียก่อนมันก็จัดการได้ทุกโรคแล้วนะครับนอนฝันทุกคืนลุกเข้าห้องน้ำแล้วนอนฝันต่อเนื่องก็ดีแล้วนี่ครับใช่ไหมทานนาฬิกาก่อนนอนก็ดีแล้วหลังตื่นนอนระหว่าง2-3ชั่วโมงจะง่วงนอนแบบไม่ลืมตาแก้ไขอย่างไรนาฬิกามันก็ทำให้คุณง่วงได้ดังนั้นคุณอาจต้องไปปรึกษาคุณหมอว่าขอปรับยาลดลงนะครับอืม1พฤษภาที่อเมริกาหยุดไม่หยุดครับอืม ก็ขอบคุณพี่อ๋าวนะครับเป็นเมมเบอร์มา29เก้าเดือนแล้วอย่างนานนะครับเมมเบอร์ในช่องเรานี่คือก็ได้รู้จักกันหลายคนนะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นเมมเบอร์อยู่ในช่วงที่ผมกลับไทยก็เราก็จะมาเจอกันจะมีการมีตติงนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ได้เป็นเมมเบอร์ในช่วงนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันผมไม่ได้จัดเจอคนที่ไม่ใช่เมมเบอร์นะครับเพราะว่ามันเยอะเกินเจอทุกคนก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่ถ้าเดินเจอระหว่างทางก็ทักได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมจะไม่ตอบคำถามถ้าผมเจอคุณข้างนอกนะถ้ามาถึงแบบเดินมาเจอมาคุยด้วยมาอะไรด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าจะมาถามคำถามทางการแพทย์แล้วถามผมยาวๆอยู่ข้างนอกเนี่ยอันเนี้ยจะไม่ตอบนะครับถ้าจะถามก็มาถามทางยูทูบนี่แหละนะครับการฝันแปลว่าหลับลึกหรือแปลว่าหลับดีไหมครับไม่ได้แปลถึงทั้งคู่เลยครับมันเป็นสิ่งปกติที่เราต้องฝันอยู่แล้วครับจะรู้หรือไม่รู้ตัวอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลงลืมบ่อยอาจจะเป็น TIA ได้ไหมครับไม่ได้ครับ TIA เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหลงลืมบ่อยแต่คุณอาจจะมีหลงลืมบ่อยจากเหตุผลอื่นแล้วก็มี TIA ร่วมด้วยได้ครับเดินเยอะแล้วเหมือนเข่าหลวมอันเนี้ยคุณต้องไปออกกำลังกายกำลังกล้ามเนื้อขาแล้วครับทำคลิปเรื่องสารสกัด Sulforaphane ที่ช่วยเรื่องเพิ่ม Nerve 2หรือยังยังไม่ได้ทำครับแล้วอันนี้ถ้าอยากจะกินก็กินได้ครับมันไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะครับอันนี้เมมเบอร์31เดือนนานมากเลยนะครับอายุ27เคยเป็นริ่มเลือดดำอุดตันที่ขาซีทีสแกนเส้นเลือดแดงตีบที่ท้องขาซ้ายผ่าตัดใส่ขดลวดอยากทราบว่ามีโอกาสกลับมาตีบซ้ำหรือตรงอื่นหรือเปล่ามีครับแต่ว่าจะเมื่อไหร่เนี่ยตอบไม่ได้เหมือนกันอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขาดูนะครับเป็นโรค Ankylosing spondylitis ที่พูดถึงเมื่อกี้ยาฉีดสำคัญมากกว่ายาทานปกติหรือเปล่าฉีดประกันไม่รองรับฉีดประกันไม่รองรับอยู่แล้วครับทั่วไปถ้าเกิดว่ามันเป็นเยอะเนี่ยก็ต้องใช้ยาฉีดแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นไม่เยอะก็ใช้ยากินได้ดังนั้นมันก็อย่างที่บอกไงครับว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันรักษาด้วยวิธีแตกต่างกันนะครับไม่ได้รักษาด้วยวิธีเดียวกันหมดนะครับบางคนบอกว่าเนี่ยฉันกินยาตรงนี้แล้วมันดีมากเลย อาการคุมได้แต่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ต้องกินยานั้นก็ได้นะครับหรือบางคนกินไปก็อาจจะไม่ได้ผลก็ได้อาจจะต้องใช้ยาฉีดก็ได้นะครับดังนั้นต้องไปให้คุณหมอโรคข้อเขาเป็นคนประเมินว่าของคุณเนี่ยเหมาะสำหรับการใช้วิธีรักษาแบบไหนนะครับนอนน้อยมา4 ปีบางวันพูดไม่ชัดถ้านอนปกติแล้วก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนก่อนหรือเปล่าหรือเสื่อมแล้วเสื่อมไปเลยคุณลองกลับมานอนปกติดูสิครับว่าคุณปกติหรือยังครับถ้ากลับมานอนปกติแล้วมันดีก็ดีไปแต่ถ้าเกิดนอนแล้วมันไม่ปกติเลย อันเนี้ยอาจจะต้องไปตรวจนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปการนอนน้อยเนี่ยมันไม่ควรจะทำให้พูดไม่ชัดนะครับอายุ22เรียนจบแต่ไปเที่ยวทะเลแล้วสำลักน้ำจนเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบเดินเซไขสันหลังทำยังไงหายเร็วๆอันนี้ทำอะไรไม่ได้ครับคือถ้ามันเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบเราจะต้องมาทำกายภาพยิ่งกายภาพเยอะยิ่งดีกายภาพทำไงทำยังไงก็ได้ครับคือคุณใช้ชีวิตแบบไหนก่อนหน้าที่คุณจะเป็นเช่นคุณเดินเหินไปออกกำลังกายยิ่งถ้าออกกำลังกายมากเท่าไรเนี่ยแล้วการออกกำลังกายของคุณมันหลากหลายมากขึ้นเท่าไรยิ่งดีนะครับ นอกเหนือจากนั้นอาจจะต้องมีการฝึกความจำการอ่านการพูดการเขียนนะการพิมพ์อะไรเงี้ยคือสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันน่ะต้องหัดทุกอย่างมันถึงจะกลับมาดีได้นะครับฟังคลิป NNN ของผมบอกว่าทำให้เกิดริ่มเลือดถ้าเกิดกินเพราะว่าอยากมีอายุยืนมีอาหารเสริมอะไรที่กินกันไว้ไหมครับไม่มีครับ อย่างที่บอกเราไม่รู้นะครับว่ากิน AMN เข้าไปเท่าไรถึงจะเกิดริ่มเลือดแต่มันมีงานวิจัยที่ทำให้บอกว่าถ้าเกิดคุณมีปริมาณเนี้ยมากจนเกินไปในร่างกายมันก็จะกลายไปเป็นสาร 2-PY แล้ว 4-PY แล้วก็เกิดริ่มเลือดอุดตันทำให้เป็น stroke หรือว่าหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองได้นะครับแต่การตรวจเนี่ยมันทำได้เฉพาะในห้องปฏิบัติการที่ใช้ในการวิจัยของคนคนนั้นเท่านั้นของคนอื่นทำไม่ได้ที่ประเทศไทยก็ทำไม่ได้ดังนั้นไม่มีทางรู้ว่าคุณเกิดสารพิษ2ตัวนั้นขึ้นมาหรือยังอย่างที่ผมบอกไปก็คือ
ถ้าเราจะพอลองเดาดูว่ามีโอกาสเกิดไหมอาจจะไปตรวจการอักเสบในร่างกายก็คือค่า High Sensitivity CRP ถ้ามันสูงคุณอาจจะต้องลองลดปริมาณนั้นลงมาหรือว่าคุณไปหาเหตุผลอะไรอย่างอื่นที่ทำให้ร่างกายของคุณอักเสบแล้วก็แก้ไขเสียนะครับแต่อันนี้มันไม่ได้อยู่ในงานวิจัยนี่ผมคิดของผมขึ้นมาเองมันอาจจะถูกหรือมันอาจจะผิดก็ได้นะครับได้แค่นี้เลยถ้าคุณอยากจะกินคุณก็ต้องเข้าใจข้อนี้ไว้ก่อนเพราะว่ามันไม่มียาอะไรป้องกันได้นะครับโรคอกมุมผ่าตัดอย่างเดียวหายออกกำลังกายจะช่วยหรือเปล่าออกกำลังกายไม่ช่วยครับต้องผ่าครับมันเป็นที่กระดูกนะครับกระดูกแล้วมันแข็งแล้วมันก็แข็งเลยมันไม่ทำให้มันอ่อนแล้วก็ดีขึ้นจากการออกกำลังกายได้ครับ โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ก่อนแล้วเพราะมัน2ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปทำอย่างอื่นนะครับกินโค้กซีโร่วันละกระป๋องก็กินไปตลอดก็ไม่น่าจะดีเนาะมีปัญหาได้นะครับคำถามสุดท้ายของคุณบีฤดูอุดตันที่ขาให้ยาแล้วหยุดยาแล้วยังมีอาการบวมนิดหน่อยยังไม่ต้องทำอะไรครับพวกเนี้ยถ้ามันบวมก็นวดแล้วกันหรือว่าการใส่ตัวที่รัดขาไว้นะครับมันจะได้ลดอาการได้ แต่ว่ามันไม่มีวิธีที่ทำให้มันหายไปเลยบางคนก็จะมีอาการขาบวมง่ายหรือว่าห้อยขาแล้วมันเจ็บหรือมันแดงอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นปีนะครับอย่างดีก็คือต้องหาอะไรไปพันมันไว้นะครับแล้วหัดเคลื่อนไหวบริเวณนั้นบ่อยๆก็จะพอช่วยได้บ้างนะครับโอเควันนี้เราก็สรุปไปให้เรียบร้อยแล้วเนาะว่าริ่มเลือดของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำสาเหตุที่เกิดขึ้นนะไม่เหมือนกันในหลอดเลือดแดงเนี่ยนะครับมันจะเป็นเพราะเกล็ดเลือดเกาะกลุ่มกันนะครับ แล้วก็เป็นแบบ White Clot ในหลอดเลือดแดงนะครับใครที่บอกว่า White Clot เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนในโลกนี้จนกระทั่งมีวัคซีนก็ไม่จริงนะครับ White Clot เรารู้จักกันมาตั้งชาติหนึ่งแล้วนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับในคนที่เป็นริ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดแดงนะครับถ้าในหลอดเลือดแดงต้องรักษาด้วยการให้ยาต้านเกล็ดเลือดนะครับเช่นแอสไพริน Clopidogrel นะครับ Prasugrel อะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นหลอดเลือดดำเหตุผลที่มันเกิดริ่มเลือดขึ้นมาเป็นเพราะว่า 1เลือดมันไหลได้ช้ามีน้ำปริมาณน้อยมีการแข็งตัวของเลือดที่มันผิดปกติไปนะครับหรือมีการอักเสบของหลอดเลือดนะครับพวกนี้มันเป็น Red Clot นะครับการรักษาคือจะต้องให้ยาไปละลายริ่มเลือดหรือยาป้องกันการเกิดริ่มเลือดที่มันใหญ่ขึ้นให้มันไม่ใหญ่ขึ้นเช่นยา Heparin ยาฉีด Enoxaparin ยา Fondoperinox นะครับหรือเวลาที่เรากินยาตอนกลับไปบ้านก็จะมียาอยู่2กลุ่มเช่น Warfarin กับยา NOAC นะครับหรือ Novel Oral Anticoagulant นะครับ Warfarin กินแล้วมันจะต้องเจาะเลือดอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อดูให้ระดับยาคงที่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันอาจจะมีปฏิกิริยากับยาตัวอื่นได้จะต้องระวังนะฮะแต่ข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดคุณต้องผ่าตัดใหญ่คุณมีโรคอะไรก็แล้วแต่ที่แบบทำให้เสียเลือดได้ง่ายๆในตอนนั้นมันจะมียาที่จะใช้ในการต้านฤทธิ์ของ Warfarin เดี๋ยวนั้นได้นะครับส่วนยา NOAC เช่น Apixaban Edoxaban Rivaroxaban พวกนี้หรือ Dabigatran กลุ่มพวกนี้เนี่ยมันไม่ต้องเจาะเลือดอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ค่อยมีปัญหาต่อการใช้ยาตัวอื่นแต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดคุณได้เกิดเลือดออกขึ้นมาแล้วก็ยาที่มาต้านฤทธิ์ของมันเนี่ยหายากมากแล้วมันแพงไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลจะมีแล้วถ้าเกิดบังเอิญคุณไปเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วไปอยู่ในโรงพยาบาลที่มันไม่มียาพวกนั้นก็ซวยพูดง่ายเลยนะครับไม่มีทางทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้บอกไว้ตรงๆเลยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวบางคนพอเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาก็จะถามว่าแล้วมีอะไรอย่างอื่นให้ได้ไหมคำตอบคือไม่มีครับอย่างอื่นที่เขาให้เพราะว่าหมอเขาอยากจะทดลองแล้วนะจะได้ผลไม่ได้ผลอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็หลอดเลือดดำถ้ามันอุดตันที่เราเจออย่างหนึ่งก็คือคนที่กินยาคุมหรือคนที่สูบบุหรี่นะครับยิ่งเป็นนะครับคนที่มีโปรตีนผิดปกติในร่างกายที่จะทำให้เกิดหลอดเลือดดำเนี่ยมันมีปัญหาได้มีริ่มเลือดอุดตันได้ง่ายนะครับ นี่คือเป็นหลอดเลือดดำและหลอดเลือดแดงที่มีการเกิดริ่มเลือดดังนั้นต้องหาเหตุผลที่ทำให้เกิดนะครับถ้าหลอดเลือดแดงความดันเบาหวานไขมันคุมให้ดีซะไม่งั้นก็เกิดซ้ำได้นะครับยาอาจจะต้องกินตลอดชีวิตในบางกรณีนะครับแต่บางกรณีก็มีโอกาสจะหยุดได้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนต้องให้คุณหมอที่เขารักษาเป็นคนประเมินว่าหยุดได้หรือไม่ได้ถ้าเราไปหยุดก่อนที่จะถึงความที่มันจะหยุดได้ เราก็อาจจะเกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นมาได้ดังนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับใครฟังไม่ทันก็ย้อนฟังใหม่รอบแรกเลยนะครับเพราะอธิบายไปหมดทุกอย่างเกี่ยวข้องกับริ่มเลือดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเรื่องริ่มเลือดอย่างอื่นที่ไม่ใช่ที่วันนี้ผมเล่าเนี่ยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ